금요일 날도 같이 예배 드리면서 이제 첫 인사를 드린 것인데 저는 방콕에 처음 왔습니다. ก็วันศุกร์นี้นะครับแล้วก็นมัสการรวมที่สระบุรีนะครับแต่อาจารย์บอกว่ามาครั้งแรกมาที่นี่สระบุรีในบุรีด้วย 치앙마이는 한 18번 정도 와서 일주일 동안 집회하고 그랬었는데 방콕은 처음 온 거예요. เชียงใหม่ก็ประมาณ18ครั้งไปมาแล้วแต่ว่ามากรุงเทพการอยู่เที่ยวนี่นะครับมีที่แรกนะครับ 그 금요일 날 그래서 무슨 인사를 드렸냐면 여기 처음 왔는데 관광 오고 놀러 와서 처음 온 것이 아니라 하나님을 예배하고 하나님의 말씀 전하는데 처음 와서 너무 감사하다고 그랬어요. ก็หมอสุอาจารย์บอกว่ามาที่นี่ที่แรกนะครับแต่ไม่ใช่มาเที่ยวนะครับมานมัสการเพราะฉะนั้นเราก็ขอบคุณพระเจ้ามาก 그래서 김진애 선교사님과 우리 담임 목사님 이 예배 드릴 수 있는 장을 열어주셔서 다시 한번 감사드립니다. แล้วขอบคุณที่โปรดคริสตจักรด้วยแล้วก็มิชชันนารีคิมจีเน่ด้วยแล้วก็อาจารย์อยู่ที่นี่ด้วยครับ 그리고 함께 예배 드리는 한 마음으로 한 영으로 함께 예배 드리는 여러분들께 또 감사드립니다. แล้วก็ขอบคุณที่พี่น้องทุกๆท่านนะครับร่วมใจกับนมัสการครับ 그러니까 처음 오니까 처음 경험한 일들이 몇 가지 있었는데요. 제가 밤에 잠을 자면서 에어컨을 이렇게 틀질 않거든요. 조치사님 좀 꺼주세요. 선풍기 좀 해, 선풍기. 선풍기. ปิดพัดลมหน่อยนะครับ 밤에 자면서 에어컨을 밤새 틀고 잔 적은 어저께가 처음인 것 같아요. ปกตินะอาจารย์เนี่ยนอนนะครับไม่เปิดแอร์แต่ว่าในชีวิตครั้งแรกนะครับเมื่อคืนก็เปิดแอร์นอนละ 강릉에서 잠잘 때도 뭐 자다가 너무 더워서 잠깐 틀고 그런 적은 있었는데 밤새 튼 적은 어저께가 처음이었던 것 같아요. อาจจะอยู่ที่ครั้งนึงนะครับร้อนมากกับพอช่วงเขานิดนึงชั่วโมงนึงแต่ว่ามาที่นี่นะครับทั้งคืนก็เปิดแอร์ 치앙마이에서도 그렇게 밤새 틀었던 적은 없었어요. ก็เชียงใหม่ก็ไม่เปิดแอร์ขนาดนั้นนะครับ 온도는 비슷한 것 같은데 여기가 왜 이렇게 더울까 했더니 좀 습기가 많네, 습기가. ก็อาจจะคิดว่ามวลอุณหภูมิมวลเช่นเดียวกันเองทำไมที่นี่ร้อนนะครับว่าความชื้นเยอะ 어제 낮에 점심을 먹으면서 우리 교회 신자들이 강릉의 신자들이 너무 더워하길래 제가 그런 말을 했어요. 그래야지 태국이야 그랬어요. ก็เมื่อวานที่เข้าเที่ยงใช่ไหมครับอากาศร้อนมากแล้วก็สมาชิกครั้งบอกว่าโอ้ร้อนขนาดนี้เหรอก็อาจจะบอกว่าเมืองไทยก็ต้องร้อนสิอย่างนี้เลยนะครับ 그러면 제가 그 첫 해 우리가 만난 지가 얼마 됐죠? 몇 년 됐어요? 7년 됐어요. 이분은 제가 태국에 두 번째 왔을 때 만났어요. 7년 만난 지 7년 됐어요. เราพบกับอาจารย์คิมนะครับพบกับอาจารย์คิมนะครับพบกับเจฟปีที่ก่อนนะครับพามาเจฟปีแล้ว 그때 그 기억이 나요. 이분과 처음 대면했던 기억이 나는데 그 두 번째 왔을 때도 우리 교회 신자들이 너무 더워했어요. ก็มาครั้งที่สองนะครับมากับสมาชิกครั้งหนึ่งด้วยแล้วก็ทุกคนบอกว่าโอนนิดหนึ่งนะครับโอ้ร้อนอย่างนี้ 갑상선이 치유받은 얘기를 어저께 했었는데 저는 여성들이 갑상선이 부어가지고 이렇게 고생한다. 그땐 잘 몰랐어요. วันนั้นก็ไม่รู้นะครับเมื่อคืนกับอาจารย์เทศรวัตรรักษาไทรอยด์ใช่ไหมครับแต่ว่าอาจารย์ไม่มีความรู้สึกว่าผู้หญิงติดไทรอยด์แล้วก็มันลำบากมากขนาดนั้นเหรอเรายังไม่รู้เรื่อง 그 갑상선이 아픈 사람들은 온도 조절이 못하니까 여기 와서 너무 덥고 힘든 거예요. เพราะว่าติดโรคไทรอยด์นะครับเป็นสำหรับอุณหภูมิเนี่ยลงขึ้นลงก็ไม่ได้แล้วก็ร้อนจะตายเลย 태국에 두 번째 와서 아니 태국의 그 더운 날씨 저 적응이 안 됐어요. 다들 힘들어하고 막 부채질하고 막 힘들어하고 숨 넘어가는 소리하고 막 그러더라고요. มาครั้งที่สองนะครับร้อนแล้วก็พาแล้วก็โอ้ยร้อนจะตายบนกัน 그 태국에 도착하자마자 그 예배 처소에 가서 같이 예배를 드리면서 제가 무슨 얘기를 했냐면은 우리 교회 신자들한테 더우면 그냥 더워버리라고 그랬어요. แล้วอาจารย์ทุกคนเวลานมัสการนะครับอาจารย์บอกว่าอากาศร้อนไหมร้อนก็ร้อนทิ้งไว้เลยไม่ต้องคิดมาก 덥다고 안 더우려고 하면 더 힘든 거거든. ร้อนแต่อย่างนี้เราร้อนอากาศร้อนมากแต่ไม่อยากร้อนนะครับมันลำบาก 그럼 더우면 그냥 더워버려라. ร้อนก็ร้อนโอยเลย 근데 그 말에 누가 가장 은혜를 받았냐면 여기 있는 실사님이 가장 많이 은혜 받았어요. เวลาอาจารย์พูดเป็นนะครับใครจะพระคุณเยอะที่สุดนะครับผมเอง 여기 지사님은 치앙마이에서 그 가이드를 몇 년 했어요? 20년 정도 됐어요. 20년 좀 넘게 치앙마이에서 계속 살고 있다가 7년 전에 처음 만난 우리는 선교팀으로
이분은 그 강릉에서 관광 오거나 단기 선교 오거나 하는 분들 이렇게 가이드하는 분으로 처음 만난 거예요. 20 ปีก่อนนะครับพบกับอาจารย์ที่เล็กนะครับผมอยู่ที่เชียงราย20 ปีทำมา 20 ปีแล้วผมมาประเทศเลยเป็นลาบแล้วก็พบกับอาจารย์ครั้งแรกนะครับ 제가 20년 동안 많은 한국의 여행팀들, 단기 선교팀들을 경험하지 않았겠습니까? เพราะฉะนั้นผมอยู่ที่ 20 ปีใช่ไหมครับกลุ่มเกาหลีมาจากมิชชันนารีมีหลายคนนะครับความสัมพันธ์แล้ว 이분 표현 그대로 하면은 어떤 생각으로 우리를 처음 만났을 때 어떤 생각을 했냐면 아 이것들도 빨리 대충 해갖고 한국으로 보내버려야지 이런 생각을 했대요. เพราะว่าผมคิดต่อไปว่ามามิชชันนารีกลุ่มที่เกาหลีนะครับมันไม่ใช่มาประกาศนะครับมันมาเที่ยวนมัสการแค่ครึ่งชั่วโมงเองแล้วก็ไปกันเลยแล้วก็ผมคิดว่ากลุ่มนี้ก็เหมือนกันผมคิดนะขอโทษนะครับอีนี่กรรมเมื่อไหร่เนี่ยพูดอย่างเดียวคิดเป็นนี่เลยนะครับ 그동안 여러 한국에 왔던 단기 선교팀을 이렇게 봐왔는데 뭐 잘하는 팀도 있고 못하는 팀도 있겠죠. 근데 못하는 팀들이 좀 눈에 띄었나 봐요. 와가지고 일주일 동안 와서 선교한다고 왔는데 그냥 형식적인 예배 뭐 한두 번 드리고 그냥 관광하고 다니고 뭐 그런 팀들을 좀 봤나 봐요. เพราะว่าทุกกลุ่มนะครับมันมาประกาศพระเยซูใช่ไหมครับแล้วก็นมัสการครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วก็ไปเที่ยวกันแล้วก็แค่การแสดงเฉยๆแล้วก็กลับผมก็ไม่ถูกใจมาประกาศอย่างนี้เหรอที่เป็นนี่แล้วผมไม่ชอบผมประกาศของเกาหลีครับ 한 20년 이상을 그렇게 경험을 한 거죠. ก็ 20 ปีเนี่ยโดนกลุ่มแบบนี้ก็หลายกลุ่มแล้ว 우리도 그렇게 생각을 한 거예요. 저 팀도 적당히 하다가 그냥 한국으로 보내버리면 되겠지 이렇게 생각을 한 거예요. แล้วผมคิดว่ากลุ่มนี้ก็เหมือนกันเลยก็ทำเฉยๆแล้วก็ไปเร็วๆก็คิดแบบนั้น 첫 번째 왔을 때의 그 가이드는 같이 예배를 안 드리더라고요. ที่ครั้งที่สองก็พบกับอาจารย์นะครับแล้วครั้งที่แรกนะผมไม่เคย 우리는 ไกลหนึ่งคนนะครับต้องไม่รวมนมัสการเข้าก็ทำเฉย 우리는 오면 그때는 제가 좀 더 건강해가지고 체력이 좀 더 있어가지고 그때는 하루에 3번을 예배를 드렸거든요. ๆเวลานั้นนะครับอาจารย์ยังอายุไม่มากแล้วก็มีกำลังด้วยเพราะฉะนั้นวันละนมัสการ3 รอบ 그러니까 우리는 예배를 여기 와더라도 예배를 안 드리면은 할 게 없는 거예요. ก็พวกเราก็มาเมืองไทยนะครับไม่นมัสการนะครับไม่มีทำอะไรเลย 그러니까 첫 번째 왔을 때 그 가이드는 우리가 예배 드리는 동안 밖에서 혼자 지루하게 이렇게 서 있는 거예요. ก็ที่แรกนะครับก็ไกลหนึ่งคนนะครับคนนี้ก็เวลานมัสการนะครับนั่งเฉยแล้วก็นั่งมาอย่างนี้ 그 두 번째 가이드였어요. 그래서요. ผมมาก็แค่ครั้งที่สอง 두 번째 가이드였는데 처음엔 여기 집사님이 그 회사에 그 관광회사에 나는 한국 단기 선교팀 가이드 안 할 거라고 และ 그렇게 และก็ 했대요. ผมแจ้งไปที่บริษัททัวร์เอเจนซี่ว่าสำหรับผมนะครับอยู่กับมิชชันนารีกลุ่มเกาหลีนะครับไม่ทำนะห้ามให้ผมนะจะแบบนี้นะครับพูดอย่างนี้ 제가 그런 요청은 안 했는데 그 한국에서 그 회사에 같이 근무하는 한국의 그 회사 직원이 우리 단기 선교팀이 가니까 그래도 예수님 믿는 사람이 가이드를 했으면 좋겠다 그렇게 요청을 했대요. แต่ว่าที่บริษัทท่องเที่ยวที่เกาหลีขอที่เชียงใหม่ว่ามาคุเทศขอเชื่อพระเยซูคนนี้มีไหม 그 선교팀 가이드를 안 하려고 했는데 그때 남은 이렇게 일할 수 있는 가이드 중에서 예수님 믿는 사람이 이분밖에 없었대요. แต่ว่ากลุ่มมาคุเทศนะครับเชื่อพระเยซูผมคนเดียวแล้วก็ผมต้องไปแต่ว่าไม่อยากไป 그 할 수 없이 우리 가이드를 맡아갖고 어떻게 하든지 빨리 그냥 대충 해갖고 보내버리자 이런 생각을 하고 같이 만나게 된 거예요. แล้วก็มานะครับทำเฉยๆก็กลับเร็วๆเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่าง 첫 번째 예배를 드리는데 같이 들어왔더라고요. แล้วนมัสการที่เร่งนะครับผมเข้าไปด้วยเพราะว่าผมก็ชอบพระเยซู 우리 교회 신자들한테 그 권면했다고 그랬죠. 더우면 그냥 더워버리라고. แล้วก็อาจารย์เขาว่าเวลาอากาศร้อนก็ร้อนทิ้งไว้ก็ไม่อยากร้อนอย่างนี้ 그 말에 은혜를 받은 거예요. เวลานั้นผมก็เฮ้ย 그런 말에도 그렇게 놀랍게 은혜를 받는 걸 처음 경험을 했어요. อาจารย์พูดอย่างนี้เหรอแล้วก็ผมก็ได้รับพระคุณจริงด้วยนะแล้วก็อาจารย์คิดว่าผู้เป็นนี่ก็ได้รับพระคุณเนี่ยแปลกมากอย่างนี้ 그러니까 그 마음은 어떤 마음에 이렇게 실망을 해가지고 기대를 전혀 안 하는데 그 속에서는 갈급한 마음이 있었던 거예요. เพราะว่าข้างในใจนะจิตวิญญาณผมนะครับผมเสียใจมากๆนะครับคุณหลายกลุ่มนะครับแต่ว่ายังความหวังก็ยังกำลังจะตื่นอยู่ 원래 어렸을 때부터 교회를 다니고 방언도 받고 체험도 하고 그랬는데 여기
태국에 와서 은혜를 못 받고 그러니까 은혜를 받고 싶은 갈망은 있는데 오랫동안 못 받으니까 그것이 더 둔해지고 또 실망도 자꾸 하고 그러면서도 동시에 마음속에 은혜 받고 싶은 마음이 있었던 거예요. ตั้งแต่เด็กๆนะครับผมได้รับพระคุณเยอะเลยก็ได้รับพระสเปกเมกด้วยแต่ว่ามาเมืองไทยนะครับลืมไปเลยแต่ว่าอย่างข้างในจิตวิญญาณนะครับขอพระคุณพระเจ้าขออยากได้พบกับพระองค์คิดเป็นอยู่นี่ 그래서 첫마디 더우면 더워버리라 그 말에 은혜를 받은 เพ 거예요. ราะฉะนั้นอาจารย์ตอนแรกคำเดียวนะครับเวลาอากาศร้อนก็โอ้ยทิ้งไว้เถอะไม่อยากร้อนคิดเป็นนั้น 근데 더우면 더워버리라 이 말이 그냥 단순한 말 같은 게 아니라 우리 인생살이에 전부가 또 다 담겨져 있는 깊은 말이죠. จริงๆแล้วคำนี้นะครับชีวิตดำเนินชีวิตเรานะครับเหมือนความหมายลึกๆด้วย 우리가 살면서 겪는 고통들이 있어요. 그 고통들이 있을 때 고통을 회피하려고 그러고 고통에 대해서 원망 불평하고 그러면 더 고통스러워지는 거예요. จริงๆเราก็เดินดำเนินชีวิตนะครับมีอุปสรรคมากมายหรือลำบากกระดานใจใช่ไหมครับแล้วไม่อยากโดนอย่างที่นะครับโดนมากกว่าเดิม 그 고통을 그냥 받아들이려고 하면은 내성이 생기고 우리 예수 믿는 사람들 있잖아요. 그 고통을 이길 수 있는 능력을 하나님이 주시는 거예요. โต้สู้กับคำลำบากและคำปวดนะครับแล้วก็โต้สู้เลยเวลานั้นพระเจ้าเนี่ยก็ให้กำลังแล้วก็โต้สู้เอาชนะได้ด้วย 더우면 더워버리라 깊은 의미 있는 말이죠. รอที่ไว้ท่าเนี่ยความหมายลึกๆใช่ไหมครับ 알아들을 수 있는 귀가 있는가 เพราะว่าผม 그러니까 เข้าใจมีหูเนี่ยผมเข้าใจได้ด้วย 그 말에 은혜를 받더니 선교팀 예배 드리는 걸 계속 쫓아다니더라고. แล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับผมนมัสการเข้าตลอด 전 가이들은 전혀 절대 예배 안 들어왔는데 하루 3번 예배 드린다고 그랬잖아요. 그러니까 이 예배를 하루 종일 거의 매일 여기를 오면은 10시간 이상 12시간도 예배를 드리는 거예요. 매일. ก็ไกลครั้งแรกนะครับไม่เข้ามานมัสการแต่ไกลครั้งที่สองเข้าไปวันละ3 รอบนะครับเกือบ12 ชั่วโมงนมัสการ 이렇게 해야 되니까 예배를 드려야 되니까 예배를 드려야 된다 뭐 그런 마음도 있는데 사실은 예배 가운데 하나님의 은혜가 임하니까 행복해서 예배 드리는 거죠. ก็วันละ3 รอบมีวางแผนแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับเวลานมัสการโตไปพระคุณเพิ่มเติมแล้วก็ดีใจมากๆเลยก็นมัสการโตไปนะครับ 그러니까 두 번째 이렇게 선교를 하고 그 선교 중에 그 태국에 있는 저 치앙마이에 있는 목사님들 그 현지 목사님들 태국 목사님들을 초청을 해서 강릉에서 예배를 드린 적이 있었거든요. แล้วครั้งก่อนก็กลุ่มเสร็จแล้วชวนคนไทยนะเสียพี่บังคนไทยชวนที่เกาหลีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็งานฟุ้งฟูอยู่ที่นั่นด้วย 그때는 일주일 동안 강릉에서 18번의 예배를 드렸어요. ภายในอาทิตย์หนึ่งนะครับนมัสการ11 ครั้ง 그러니까 일주일 동안 아무것도 안 하고 한국에서 예배만 그냥 일주일 동안 드린 거죠. ภายใน1 อาทิตย์นะครับไม่ทำอะไรตั้งแต่เช้าถึงดึกๆนะครับนมัสการอย่างเดียว 그래서 태국 현지 목사님의 사모님이 그런 기대를 했어요. 한국에 가니까 한국에 처음 가는데 관광도 하고 쇼핑도 하고 뭐 좋은 거 있으면 사고 뭐 그런 기대를 이렇게 한 거예요. แล้วเสียพี่บังคนไทยนะครับหรือคนภรรยาก็มาด้วยใช่ไหมครับแต่ตอนแรกภรรยาคิดว่าไปเกาหลีครั้งแรกไปนมัสการบ้างไปเที่ยวบ้างซื้อของบ้างที่แบบนั้น 근데 이분이 나중에 간증하는 것이 3번, 4번 예배를 드리다 보니까 그런 욕구가 다 사라져 버리대요. แต่ภรรยาอาจารย์คนนี้นะครับเป็นความพยายามว่าเวลานมัสการโตไปนะครับความคิดเที่ยวความคิดซื้อของก็หายไปเลยอยากนมัสการโตไป 예배 드리는 게 너무 행복한 เว 거예요. ลานมัสการเนี่ยมีความสุขสันติสูงมาก 그래 그분이 은혜를 너무 많이 받고 18번의 그 예배를 드린 동안에 하나님의 임재를 너무 많이 경험을 แล้ 했어요. วเขาเนี่ยภายใน10 เป็นครั้งนมัสการนะครับได้รับพระคุณเต็มน้องเนี่ยก็พระวิญญาณบริสุทธิ์จอมตลอดเนี่ย 이분이 치앙마이의 그 프라우 지역의 그 교회를 프라우 제일교회를 담임하고 있는데 목사님 소아마비고 그 고아들을 70명 정도 먹이는 일을 해요. ที่อาจารย์คนนั้นนะครับอยู่ที่พราวอำเภอพราวนะครับแล้วก็เป็นคนพิการนะครับเดินไม่ตั้งแต่เด็กๆนะครับเดินไม่ได้แล้วก็ดูแลไม่มีพ่อแม่ลูกเด็กๆนะครับประมาณ70 คนเนี่ยที่จะก็ดูแล 그 목사님은 영국에서 유학을 할 만큼 엘리트인데 대신 어렸을 때부터 소아마비니까 이렇게 굳은 일들, 힘든 일들을 못하는 거예요. แต่เขาก็เดินไม่ไหวใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็เรียนที่อังกฤษด้วย
แล้วอยู่ที่บริหารคริสตจักรเนี่ยดูแลคริสตจักรก็ไม่ได้ 그 사모님이 그 고아들 70명을 먹이는 일을 사모님이 다 하는 거예요. 온갖 줄일을 다 하는 거예요. เพราะฉะนั้นภรรยาเนี่ยดูแลลูก70กว่าคนในคนทุกอย่างทุกสิ่งกับบริหารที่คริสตจักร 그 일을 하면서 수년 동안 그 일을 하면서 자신의 그 삶에 대해서 나는 저주받은 인생이다 이런 생각이 들었대요. เขาภรรยาเขาคิดว่าหลายสิบปีทำแบบนี้แล้วก็มันลำบากใจอาจจะพระเจ้าเนี่ยโดนข่มเหงฉันด้วยแล้วก็ต้องทำแบบนั้นอย่างนี้เลย 내가 이렇게 고통받는 내가 이 고아들을 먹이면서 이렇게 힘들고 고통받는 것은 내가 잘못한 게 많아서 하나님이 나를 심판하시는 거야 이렇게 생각을 했대요. ก็ภรรยาคิดว่าผมก็ทำงานหนักขนาดนี้ครับผมทำบาปเยอะแล้วก็พระเจ้าตัดสินแบบนี้ก็เธอต้องทำแบบนี้คิดแบบนั้น 그 기쁨으로 사역을 한 게 아니라 이 벌받는 마음으로 일을 한 거예요. ผมว่าไม่ใช่ชื่นชมยินดีตามที่ทำแบบนี้ไม่ใช่นะครับโดนหมดค่าปรับอย่างทำงานแบบนั้น 그런 마음으로 이제 한국에 와서 같이 예배 드리고 18발의 예배를 다 드리고 간증을 하는 시간이었는데 네. 그 고백을 해요. 자기가 이때까지 저주받는 생각을 갖고 했었는데 이것이 얼마나 감사한 일인지 하나님께 나한테 이런 일들을 맡겨주신 것이 얼마나 감사한 일인지 깨닫게 됐다고 그렇게 고백을 했어요. สิ้นเป็นครั้งนมัสการเสร็จแล้วเขาก็ความพยายามว่าตอนแรกเนี่ยพระเจ้าโดนแล้วก็เหมือนค่าปรับทำงานเป็นเหนื่อยลำบากใจเป็นนี้แต่ว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วขอบคุณพระเจ้ามากๆนะที่ทำให้ฉันเป็นนั้นผมก็ดีใจมากอย่างนี้เลย 그렇게 은혜를 받았으니까 강릉의 우리 안디옥교 선교팀과 저를 좋아하겠죠. ได้รับพระคุณขนาดนั้นเขาก็ชอบอาจารย์กิมและสมาชิกครั้งหนึ่งนะครับ 저희가 태국에 가면은 너무 반기고 다들 기다리고 그랬어요. เขาก็รอพวกเราตลอดนะครับ 예, 코로나 때문에 3년 못 가고 그 코로나가 끝나고 다시 이제 치앙마이 또 왔어요. ได้โดนโควิดนะครับภายใน3 ปีเนี่ยมาเชียงใหม่ก็ไม่ได้ 당연히 이제 목사님 부부가 오시겠지라고 생각을 했는데 사티 목사님 부부인데 오신다고 생각을 했는데 목사님 나와 계세요. แล้วนมัสการที่เชียงใหม่นะครับแต่คริสตจักรเขาเป็นเราแต่อาจารย์คิมคิดว่ามาแน่นอนแต่ว่าภรรยาก็ไม่มาอาจารย์สัตย์ก็มาคนเดียว 우리 치앙마이 안디옥 교회와 그 목사님 섬기는 프라우 제일교회는 1시간 반쯤? 2시간 반? 2시간 반 정도 떨어져 있거든요. 그 먼 거리를 이렇게 운전해서 오시는데 목사님만 오신 거예요. เพราะว่าห่างกันขับรถไป2 ชั่วโมงครึ่งนะใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าอาจารย์มาคนเดียวภรรยาก็ไม่มา 그래서 목사님한테 사모님은 왜 못 오셨냐고 너무도 우리를 기다리는데 당연히 와 계실 거라 생각을 했는데 안 오셨길래 목사님 사모님 왜 안 오셨냐고 물어보니까 다쳤대요. อาจารย์กิมถามอาจารย์สัตย์นะครับภรรยาทำไมไม่มาหรอภรรยาก็รอพวกเราไม่ใช่หรอครับเพราะอาจารย์สัตย์ตอบว่าภรรยาก็โดนอุบัติเหตุ 그것도 다친 지가 사흘인데 일하다가 떨어져가지고 발등에 떨어져 발가락 뼈가 부러졌어요. แล้วข้องดังๆก็โดนนิ้วเท้านะครับแล้วก็นิ้วเท้าก็หักเลย 그리고 큰 행사가 있어가지고 그걸 준비하는 중이었는데 사모님이 모든 부진지를 다 한다고 그랬잖아요. 준비하는 중인데 이렇게 떨어지니까 아무것도 할 수가 없는 거예요. เพราะว่าที่กิจกรรมที่โบสถ์นะครับบางกิจกรรมอันใหญ่ด้วยครับเพราะภรรยาก็เตรียมอยู่นะครับแต่ว่าข้องดังๆอย่าโดนอยู่ที่นิ้วเท้านิ้วเท้าก็หักเลย 아이들 돌보는 일들도 다 할 수도 없는 거고 เพราะฉะนั้นดูแลลูกก็ไม่ได้ดูแลเท่า70คนก็ไม่ได้เลยเพราะว่านิ้วหักเดินไม่ไหว 그리고 하나님한테 원망하는 마음이 생긴 거예요. 하나님 내가 이렇게 일해야 되는데 내일 모레 또 큰일이 있고 그런 거 다 해야 되는데 다치면 내가 어떻게 합니까 하면서 하나님께 내가 원망하는 마음이 생기고 낙심이 돼버린 거. 그러니까 우리가 온다는 얘기 듣고도 안 온 거예요. 오기 싫어가지고. แล้ววันนั้นภรรยานะครับมันเสียใจมากเลยก็โอนกับพระเจ้าผมทำเป็นนี้โดนเป็นนี้ก็ทำงานยังไงแล้วก็ดูแลเด็กๆก็ยังไงนะครับแล้วก็เสียใจอาจารย์ก็มาแต่ไม่มาเลยเสียใจก็ไม่มา 그 남편 목사님도 자기 아내가 그렇게 다운돼 있으니까 가자는 얘기를 못하고 미안해서 못하고 그냥 혼자 오셨다고 그랬어요. อาจารย์สักทีก็เห็นภรรยานะครับมันน่าสงสารมากก็ชวนอยากจะชวนแต่พูดไม่ได้แล้วก็ไปคนเดียว 그래서 제가 내일 왔다 갔다 하셨거든. 고아들이 있기 때문에 또 저녁에 가셔야 돼요. 그래서 왔다 갔다 하셔 내일 오실 때는 모시고 오시라고요. แล้วอาจารย์เกมชวนว่าพรุ่งนี้ก็มานะครับภรรยาชวนมาด้วยนะ
저한테 어떤 감동이 와서 모셔오시라고 เพราะ 그랬어요. ว่าอาจารย์เนี่ยกำลังจะความซึ่งแล้วเลยก็ชวนอาจารย์ภรรยาอาจารย์ด้วย 그 남편 목사님도 신이 난 거예요. 자기를 미안해서 가자는 얘기를 못했는데 아장 김 목사가 오라고 그런다고 당신도 가자 그렇게 얘기를 ที่ 했대요. อาจารย์สัตย์ก็พูดอะไรก็ไม่ได้ภรรยานะครับเพราะน่าสงสารแต่ว่าอาจารย์กิมชวนเขาดีใจแล้วก็บอกว่าเธออาจารย์กิมชวนเธอด้วยนะก็ดีใจมาก 이제 그렇게 다음날 오셔가지고 같이 이렇게 예배를 드리고 있었어요. อีกวันหนึ่งนะครับภรรยาก็มาด้วยก็นมัสการอยู่นะครับ 아까처럼 그 치앙마이 그 안디옥 교회 선교사님이 찬양인도 하고 기도인도 하시고 แล้วก็มิชชันนารีที่เชียงใหม่นะครับและผู้นำสารสนและก็อธิษฐาน 그 사모님은 이렇게 집사님처럼 의자에 앉아서 다리에 다쳐서 설 수가 없으니까 앉아서 적게 예배 드리고 있었어요. ภรรยาอาจารย์ในการนิ้วเท้าขวายืนก็ไม่ได้ใช่ไหมครับนั่งนมัสการ 근데 여러분들이 앉아있듯이 이렇게 앉아있었어요. มันนั่งแบบนี้เลยนะ 우리 다 서서 예배 드리잖아요. ปกติก็ยืนนมัสการใช่ไหม 그래서 제가 가서 앉아서 잡고 기도해 드렸어요. แล้วอาจารย์ก็ไปกับจำนิ้วเท้าแล้วก็อธิษฐาน 한참 있으니까 사모님 막 울어요. เวลาจำนิ้วอธิษฐานนะครับโยมเดียวก็ภรรยานะครับน้ำตาไหลมากอย่างร้องไห้ 많이 흐느껴 울더니 좀 이따 무릎을 꿇어요. ร้องไห้มากเลยก็อีกแป๊บนึงนะครับเขาก็ก้มกราบนะครับ 부러진 지가 사흘 됐거든요. ก็นิ้วข้างนะครับแค่3 วันเอง 남편 목사님이 스마트폰으로 엑스레이 찍은 거를 보여줬는데 이만큼 벌어져 있더라고요. ก็สามีนะครับไทยเอ็กซเรย์นะครับเอามาก็นิ้วเท้านะครับการดูค่าก็ประมาณขนาดนี้แล้วครับ 부러진 사람은 무릎 꿇을 수가 없어요. นิ้วเท้าข้างนะครับก้มกราบก็ไม่ได้ใช่ไหม 무릎 꿇고 기도하고 예배 드리기 시작하더라고요. ก็ก้มกราบแล้วก็นมัสการอธิษฐานนะครับ 그러다 좀 있다가 이렇게 일어서서 예배를 같이 เดี๋ยว 드려요. ก็อีกแป๊บนึงแล้วก็ยืนได้ 그래서 ด้วย 여러분들처럼 이렇게 손들고 แล้ว 찬양하고 ก็ยกมือได้ด้วย 막 이렇게 뛰어요 이렇게. แล้วก็ได้ช่วยกันได้ช่วยกัน 그리고 그걸로 끝났어요. 원 상태로 다 완전히 치유받았어요. เดี๋ยวรักษาเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ 자, 제가 좀 원래 이 사모님 얘기를 안 하려고 했는데 이게 진행돼 갖고 이렇게 나온 건데 무슨 말씀 드리다가 여기까지 왔죠? 예배 드리는 감격. เพราะฉะนั้นเราก็เวลานมัสการเนี่ยต้องมีความซึ้งด้วย 예배를 너무 사모하고 예배를 갈망하니까 하나님께서 마음도 치유하시고 나는 저주받은 인생이야. 그 아들 먹이면서 나는 벌 받고 있는 거야. 이런 사람이 마음이 먼저 치유받고 그 다음에 이 다리 부러진 것도 뼈가 부러진 것도 즉시로 치유받고 왜? 하나님은 살아계시고 하나님을 그렇게 갈망한 사람 하나님은 반드시 만져주시는 거예요. จริงๆแล้วพระอาจารย์นะครับมันยากนมัสการมากๆเขาก็พูดนมัสการนะครับแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ก็มาไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าก็มาได้พระเจ้ารักษาพระเจ้าให้กำเหมือนเดิมแล้วก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับก็ใครก็ได้นะครับคือเหมือนคือกล้าหาญนะครับคนแบบนั้นนะครับนมัสการนะครับพระเจ้าชอบแล้วก็รักษาแล้วก็ฟังเต็มโลกเลยนะครับ 이분 얘기하다가 그쪽으로 갔어요. เรื่องโค้งนะครับแล้วก็ย้ายไปนิดนึงเรื่องพระอาจารย์ครับ 원래 이분 얘기 스트레이트로 쭉 가려고 했는데 그쪽으로 빠진 거예요. 예배를 드리기 시작하더라고요. แล้วกลับเดิมนะครับแล้วก็ผมเริ่มนมัสการได้เหมือนกัน 아, 이렇게 보니까 아주 너무 갈망하면서 예배를 드려요. แล้วอาจารย์คิมเห็นผมว่าคนนี้ก็ตั้งใจจะนมัสการอยู่ 다음날 저한테 둘째 날인가 셋째 날인가 저한테 와서 목사님 저 안경 벗었어요 그러더라고요. เมื่อก่อนผมใส่แว่นตานะครับแล้วก็อีก3 วันนะครับผมเข้าไปอาจารย์ผมทอดแว่นตานะครับ 우리 신자는 들었으니까 태국말로 그거 설명하세요. 소리. 예. ที่สมาชิกครั้งหนึงนะครับเรื่องแบบนี้ก็รู้แล้วผมก็อธิบายนิดนึงนะครับผมปกติก็ใส่แว่นตาเวลาล้างรถนะครับมันลำบากมากใช่ไหมครับเหงื่อแตกอย่างนี้แล้วก็เช็ดตลอดนะครับแล้วก็ชามที่นี่ด้วยเวลาเราต้องเช่านะครับไปเข้าไปนมัสการแต่มัวตามัวมากนะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็เช็ดเว้นตาใส่ก็เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วเช็ดไปแล้วก็ทอดเว้นตาแล้วแต่มันเห็นชัดเจนมากนะครับทอดเว้นตาก็ชัดเจนมากก็ตกใจไปใส่เว้นตาก็มัวทอดเว้นตาก็ฉาบก็พระเจ้ารักษาตาผมให้ด้วยนะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับผมทอดเว้นตาเลย
าก็ม้วนปกติเลยนะครับใส่เว้นแต่ไม่ได้ เพราะว่าใส่ในม้วน 제가 사태 목사님 사모님 얘기할 때 박수 안 하더니 여기가 얘기하니까 박수하네. 그랬더니 당신은 목사에서 참 잘했을 거야. 말을 잘해가지고. อาจารย์บอกว่าผมเป็นอยากได้เป็นเสียกี่บาทผมก็พูดเก่งอาจจะเสียกี่บาทก็ดีอย่างนี้เลยนะครับ 제가 지금 이야기를 진행하면서 한 가지 중요한 단어를 계속 말하고 있어요. 예배. อาจารย์เนี่ยเดี๋ยวเวลาเทศนานะครับมีความหมายเนี่ยพูดบ่อยๆมีสิ่งที่สำคัญมากคือนมัสการ 하나님을 예배하면서 예배하고 싶은 갈망 그리고 예배 드리면서 하나님의 은혜를 받는 것. ต้องรักพระเจ้านะครับนมัสการสุดจิตสุดใจเหมือนกระหายนะครับหิวกระหายนะครับเวลารับพระคุณพระเจ้าเต็มโลกพวกเราด้วย 이렇게 시력이 치유받은 것만 얘기했을 것 같은데 원래 이 치앙마이에 온 것이 종합병원이죠. 몸이 너무 허약해서 이 몸이 치유받을 유황차 여기 왔다가 이렇게 가이드로 이렇게 계속 눌러앉은 거예요. จริงๆแล้วผมดูเหมือนแข็งๆเหมือนแข็งแรงใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่นะครับเหมือนโรงพยาบาลเหมือนห้อง ICU อย่างเงี้ยกับตัวเป็นนะครับที่นี่ไม่สบายที่หน้าท้องก็ไม่สบายข้างก็ไม่ดีที่ไหนก็ไม่ดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยู่หน้าหนาวก็ไม่ได้แต่ก็ไปหน้าร้อนอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ 얘는 7년째 되니까 저한테 아프다는 소리를 안 하는데 그때는 밤낮 저한테 아프다고 ก็เจ็ดพิธีกรนะครับพบกับอาจารย์นะครับผมอาจารย์กับพบพวกนะครับอาจารย์พวกแกนะครับพูดปุ๋ยมากแต่ตอนนี้ก็ไม่พูด 이렇게 예배 드리다가 통역하다가도 허리 아프다고 손 얹고 또 기도해주고 เมื่อก่อนผมก็ยืนประมาณ10 นาที20 นาทีไม่ได้นะครับเพราะว่าการดูแลนะครับไม่ดีเวลาล่างอย่างนี้นะครับอาจารย์วางมือล่างตลอดเวลานั้นนะครับผมแข็งแรงมากการดูก็ปกติเลยครับ 그러다 코로나를 겪으면서 이제 경제적으로 힘들어진 이유도 한 가지가 있고 그 다음에 여러 가지 여건도 있고 그 다음에 아예 그냥 강릉으로 한국 강릉으로 다시 와버렸잖아요. แล้วผมโดนโควิดใช่ไหมครับภายใน3 ปีนะทำอะไรก็ไม่ได้ไปอะไรก็ไม่ได้ผมไปครั้งหนึ่งดีกว่าเลยว่าผมจะเชียงใหม่ถึงครั้งหนึ่งก็ใหญ่สถานที่แล้ว 그 같이 예배드리는 감격을 맨날 누리고 있고 แล้วเรามาสักการร่วมใจกันอย่างนี้เลยจนถึงวันนี้ 이렇게 성교 오면은 통역을 해요. แล้วมาเมืองไทยนะครับผมแปลภาษาได้ด้วย 하나님께 놀랍게 쓰임받는 축복이거든. พระเจ้าใช้ชีวิตผมนะครับอันนี้ขอบคุณพระเจ้ามาก 설교하는 저도 귀하지만 옆에서 같이 스피커가 같이 되는 사람도 귀한 거 ๆ 아닙니까? ก็คนเทศนาก็พระเจ้าเจ้าแต่ว่าผมตั้งแต่อาจารย์นะครับร้อยไปผมด้วยผมก็ดีใจมาก 2주 전인가 우리 강릉에서 예배 드리는데 제가 이렇게 소그룹 주일날 예배 말고 소그룹 예배 드리다가 신자들한테 물어봤어요. 당신들한테 느끼는 당신들이 생각하는 예배는 뭐냐? 라고 물어봤어요. เวลานมัสการที่ครั้งนี้นะครับเป็นกลุ่มแรกๆอาจารย์ทำคือกลุ่มว่าทุกๆท่านนะครับนมัสการความหมายคืออะไรสำหรับคุณ 본인은 저한테 그 고백을 하더라고. 자기한테는 예배가 피난처라고. ผมตอบอาจารย์ว่านมัสการคือผมเหมือนใหญ่ที่เวลาโดนอะไรสักอย่างกับเขาใหญ่กุ้งใช่ไหมครับเหมือนพระพี่นัทผมจะทำพี่ริพายครับ 그 주일날 설교하면서 그 이야기를 주일날 설교하며 다시 한번 했는데 신자들이 이분 얘기를 했더니 다 웃었는데 이분은 주일날 예배 드릴 때 그 자리에 없었어요. เวลานั้นผมมาก่อน2 วันเชียงใหม่นะครับเพราะว่าเที่ยวอะไรสักอย่างนะครับเวลานั้นวันอาทิตย์นมัสการไม่ใช่ครั้งหนึ่งนะครับที่เชียงใหม่เรื่องแบบนี้นะครับที่ครั้งหนึ่งอาจารย์เทศนากับทุกคนหัวเราะกัน 예배는 피난처라고 해놓고 예배 때 자리 없더라고. เพราะว่าเป็นนมัสการเนี่ยเป็นพี่ริพายนะแต่ผมพี่ริพายไม่อยู่มาเชียงใหม่แล้วก็ทุกคนก็หัวเราะกัน 근데 우리가 월요일날 치앙마이 왔는데 와서 먼저 준비할 것이 있어서 토요일날 먼저 치앙마이에 와서 준비하느라고 먼저 온 거예요. เพราะว่ากลุ่มเรานะครับมาวันจันทร์ใช่ไหมครับแต่ว่าผมเตรียมมีทุกอย่างทุกสิ่งนะครับผมวันเสาร์ก็ไปเชียงใหม่ก่อน 근데 제가 우스갯소리로 이 사람의 피난처는 예배도 이 피난처인데 돌아다니는 것도 피난처라고 했어요.
อาจารย์บอกว่าสำหรับคนนี้เป็นพิธีพายเป็นนมัสการจริงด้วยแต่ว่าพิธีพายเป็นเที่ยวด้วยอย่างนี้เลยนะครับ 아, 제가 지금 여기까지 계속 중요한 단어를 하나 말한다고 그랬죠. 그 단어가 뭐예요? จนถึงตอนนี้นะครับอาจารย์มีหมายสำคัญนะที่มันมีความหมายดีความหมายสำคัญมากพูดโอยเบิร์ก็คืออะไรกับความหมายนะเป็นนมัสการใช่ไหม นมัสการ 나마사칸. นมัสการ 아멘. อาเมนไหมครับ 나마사칸. 아멘. understand. เข้าใจไหมครับนมัสการนะครับในชีวิตสิ่งที่ดีสำคัญมากเป็นนมัสการ 이사야서 43장을 보면은 하나님께서 사람을 창조하시고 우리를 예수님의 십자가로 구원하신 목적에 대해서 명백하게 기록되어 있어요. อิสยาห์บทที่43นะครับพระเจ้าสร้างมนุษย์แล้วก็สร้างมนุษย์ทำไมแล้วก็เกี่ยวกับพระเยซูหมายแก่คืออะไรแล้วก็อธิบายชัดเจนมาก 내가 내 영광을 위해서 창조한 자들 오게 하라. 내가 나의 찬송을 부르게 하려고 나를 예배케 하려고 창조한 자들 오게 하라. 그들은 내가 지었고 그들은 내가 만들었다. ก็อิสยาห์บทที่43บันทึกว่าอะไรนะครับก็สร้างมนุษย์นะครับพระสิริพระเจ้าเป็นใครเป็นมนุษย์ตกพระสิริพระเจ้าใช่ไหมครับพระเจ้าเลี้ยงมนุษย์เลยตายอยากได้รับพระสิริพระเจ้าจากมนุษย์ 하나님께서 우리들을 창조하신 목적, 지으신 목적은 예배자가 되게 하기 위해서요. พระเจ้าสร้างมนุษย์ทำไมนะครับอยากยืนนมัสการ 하나님만 높이는 예배자가 되게 하기 อยากยกย่องพระเจ้าผู้เดียว 그 사틴 목사님의 사모님도 그 은혜 주시고 치워주신 것은 하나님만 예배하는 자가 되게 하라. เพราะภรรยาอาจารย์สัตย์นะครับรักษาแบบนี้ทำไมนะครับ เข้าได้รับพระคุณแล้วก็สุดที่สุดใจนมัสการเป็นผู้พ้นนมัสการยืนให้ต้อนรับ 선물을 주시는 거, 선물을 주시고 그 이후로 선물 주시고 나를 예배해라. เมื่อให้ข้อฝันนะครับได้รับข้อฝันแล้วก็ดีใจมากเลยก็นมัสการต้อนรับพระเจ้า 여러분 우리가 하나님께 받는 최고의 선물, 인류 역사상 최고의 선물은 예수님께서 이 땅에 오신 거예요. สำหรับพวกเราหรือมนุษย์ทุกๆท่านนะครับได้รับของขวัญจากพระองค์ยิ่งใหญ่ดีที่สุดว่าเป็นพระเยซูครับ 예수님께서 이 땅에 오셔서 우리 죄를 대신해서 십자가에 죽으신 것 최고의 선물을 받은 거예요. พระเยซูได้ที่มนุษย์ไปหามนุษย์นะครับแล้วก็บนไปเป็นแก่ทุกเรื่องได้ใช่ไหมครับเพราะชำระบาปพวกเรา 예수님을 통해서 죄 사함의 그 은혜의 선물을 받든 아니면 이렇게 치유를 받든 마음의 상처를 치유받든 이 모든 은혜를 선물을 받는 것은 그 목적이 뭐냐면 하나님만 예배하라는 거예요. เพราะฉะนั้นบางคนนะครับได้รับคำโน้ตแล้วก็สารภาพบาปและรักษาโรคหรือรักษาโรคซึมเศร้าหรือมีทุกอย่างทุกสิ่งนะครับหมดอุบัติเหตุอุปสรรคมากไปก็หายไปอย่างเดียวคืออะไรนะครับแปลทำไมพระเจ้าให้แบบนั้นเพราะว่าได้รับพระคุณแล้วนมัสการต้อนรับพระเจ้าสุดที่สุดใจได้ 하나님은 악덕 기업주가 아니에요. พระเจ้านิสัยไม่ดีไม่ใช่นะ 너 예배 안 드리면 혼나 잘못돼서 틀렸어 막 이렇게 하면서 예배 드리는 게 아니야. 하나님은 선물을 주시고 넌 나만 예배해라. พระเจ้าตรัสว่าไม่มีนมัสการโดนตีนะไม่ใช่นะครับให้ของขวัญก่อนแล้วมนุษย์เนี่ยดีใจมากเลยก็เข้าปากพระเจ้าอัตโนมัตินมัสการเลย 어저께도 잠깐 말씀드렸잖아요. 하나님께서 제 큰 사고 당해서 저를 살려주셨다고. 저를 그렇게 죽음에서 살려주신 이유는 너는 나를 예배하는 자가 되라는 거예요. เมื่อวานอาจารย์เมื่อคืนอาจารย์เทศนาแล้วนะครับพระเจ้าอาจารย์เนี่ยตกจากชั้น3ใช่ไหมครับเกือบตายทำไมให้ชื่อใหม่หรอครับเพราะว่าสุดจิตสุดใจนมัสการต้อนรับพระเจ้าคนแบบนั้นเลย 그러므로 반드시 은혜를 받으십시오. เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านนะครับต้องได้รับพระคุณพระเจ้านะครับ 은혜 받지 못하는 예배는 바리새인의 예배예요. ไม่ได้รับพระคุณพระเจ้านมัสการนะครับนมัสการของพวกฟาริสีครับ 여러분 로봇과 사랑할 수 있어요? 로봇과 사랑할 수 있어요? พี่น้องทุกคนนะครับรักกับเป็นหุ่นยนต์ได้ไหม 로봇을 이 프로그램을 입력시켜 갖고 너는 나만 사랑해라, 너 나만 섬겨라. 그러면서 이 프로그램을 입력시켜 가지고 로봇가 나를 사랑하고 나를 섬기게 만들어. 이렇게 그렇게 사랑받으면 좋을까요? ถ้าสมมติว่าในหุ่นยนต์นะครับในโปรแกรมนะครับหุ่นยนต์คนนี้รักคนเดียวแล้วก็โปรแกรมก็หุ่นยนต์ก็ตามโปรแกรมใช่ไหมครับรักผมเพราะฉะนั้นพ่อแม่ไงว่าดีใจไหมหุ่นยนต์
อย่างนี้อยากรักผมมากเลยดีใจไหมไม่ใช่ 사랑은 100% 자발적이에요. เพราะว่ามันเราก็ต้องทำเองใช่ไหมครับ 하나님께서 우리의 억지 사랑을 받고 싶지 않아요. พระเจ้าเราก็เขาต้องรักเรานะอันนี้ไม่ใช่ 내가 당신을 이 사람을 사랑하면 이 사람도 나를 사랑하길 원해요. รักต้องเช่นกันใช่ไหมผมรักคุณรักผมอย่างนี้เลย 그것도 로봇가 사랑하듯이 억지로 하나님은 절대 그거 원치 않아요. พระเจ้าไม่อยากทำเหมือนหุ่นยนต์รักว่าโปรแกรมหรือก็รักพระเจ้าอันนี้ไม่ใช่นะครับ 똑같아요. 하나님께서 우리에게 억지 예배 받기를 원치 않으시죠. ไม่ใช่ว่าพระเจ้าเวลานมัสการได้รับนะครับเราวันอาทิตย์นั้นไม่ไหวก็ตายแน่ๆแล้วก็ไปอย่างนี้นมัสการแบบนี้ไม่ได้ 오늘 주일이니까 예배 드리러 가야지. 예배 안 드리면 하나님 혼날 줄도 몰라. 지옥 갈지도 몰라. 이렇게 하나님을 예배받고 싶지 않다고. แล้วบางคนบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์ไปนมัสการไม่ไปต้องนรกอาจจะต้องนรกก็ได้ก็กลัวแล้วก็มานมัสการนมัสการเป็นอย่างพระเจ้าไม่ได้รับเลย 정말 사랑하고 정말 감사해서 하나님을 예배드리고 하죠. รักพระองค์มากๆขอบคุณพระองค์มากๆแล้วก็ดีใจมากนมัสการคนแบบนี้นะครับพระเจ้าได้รับ 시편의 말씀은 예배드리는 하나님을 찬양하고 예배드리는 말씀으로 가득 차 있어요. ในสัตว์ที่นาทุกข้อนะครับสารสนพระเจ้านมัสการพระเจ้านะครับ 요한계시록의 말씀에서도 천상의 천국의 예배를 잠깐 보여줘요. ในบันทึกวิวรณ์บันทึกว่าเกี่ยวกับแผ่นดินสวรรค์นมัสการคืออะไรแล้วก็บันทึกไว้ 거기서 새 노래로 하나님을 찬양하라 이런 말씀이 있어요. เพลงใหม่สารสนพระเจ้าใช่ไหมครับ 새 노래로 하나님을 예배하라. เพลงใหม่นมัสการพระเจ้า 이것에 대해서 제가 연구를 했는데 새 노래라는 것은 새로운 장르의 노래가 아니에요. อาจารย์คิดว่าเพลงใหม่คืออะไรก็ตั้งใหม่เหรออันนี้ไม่ใช่นะ 노래 가사나 뭐 노래 제목을 음정을 자꾸 바꾸는 그러니까 어저께 불렀던 노래 오늘 다시 부르는 게 아니라 또 다른 노래를 부르고 그런 개념이 아니라는 거예요. ก็เพลงเนื้อใหม่อะไรสักอย่างเอามาแล้วก็เมื่อวันเพลงแบบนี้วันนี้ก็เพลงใหม่อันนี้ไม่ใช่นะ 새 마음으로 들어라. ใจใหม่ 어떤 마음이냐면 거기서 어떤 마음이냐면은 그 새 노래를 부르라는 그 말씀들의 앞뒤 문맥을 보면은 어떤 이야기가 나오냐면 하나님께 구원받은 자의 감격이 나와 있어요. เพราะฉะนั้นเวลาบันทึกว่าเพลงใหม่สารสัมพันธ์เจ้าแล้วก็ข้างหน้ากับข้างล่างอ่านดีๆนะครับพระคัมภีร์นะครับคืออะไรครับเพลงใหม่คนได้รับความรอดดีใจรักพระองค์เพลงนมัสการพระเจ้าคนเป็นที่เดียวก็เพลงใหม่สารสัมพันธ์เจ้า 여러분 제가 35년 전에 삼층 옥상에서 이 추락해서 떨어졌다가 살아났어요. 하나님의 은혜로 하나님 저를 살려주셨어요. 그리고 저는요 한 달을 감격 때문에 울고 다녔어요. ก็อาจารย์เนี่ยชั้นสามก็โตก็เมื่อวันก็เทศนาแล้วนะครับเลยว่าให้ชีพใหม่นะครับอาจารย์ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่จะมาในภายใน1 เดือนนะครับน้ำตาไหลก็ไม่หยุดเลยแล้วก็ร้องไห้ตลอดนะครับ 그 목숨 살아난 은혜가 얼마나 감격이었습니까? ทุกคนก็คิดได้นะครับชีวิตใหม่ใต้ล่างเนี่ยเมื่อดีใจก็เช่นกันอ่านก็ไม่ได้ 여러분들은 지금 뭐 그럴 거라고 생각만 할 정도인데 저는 가슴이 막 한 달 동안 막 뭉클뭉클하고 울컥울컥하고 한 달 내내 계속 그랬어요. ก็พี่น้องทุกคนได้เรื่องแบบนี้ก็อาจจะซึ้งก็ได้อาจจะขอบคุณก็ได้แต่ว่าสำหรับอาจารย์เองนะครับมีความอะไรก็มันอธิบายไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำตาไหลขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอันนี้รวมสักอย่างนะครับ1 เดือนนะครับน้ำตาไหลก็ไม่หยุดเลย 하나님 하자 예수님의 옛자만 마음에 떠올라도 눈물이 슉 나와요. เวลาพระเยซูนะครับพระแค่ชื่อๆนะครับน้ำตาไหลเจ้าพระเจ้าแค่พระชื่อๆก็น้ำตาไหลเลย 그 감격으로 하나님을 예배하라는 거예요. ความซึ้งแบบนี้นะครับความขอบคุณแบบนี้ครับรวมใจแล้วก็นมัสการเดียวกับเพลงใหม่สรรเสริญ 이것이 새 노래예요. นี่เดียวกับเพลงใหม่ครับ 어저께 제가 잠깐 제 팔 부러졌다가 아까 사티모사의 사모처럼 그렇게 붙었던 얘기 했죠. เมื่อวันอาจารย์เทศนากับปัจจัยการลมใช่ไหมครับกระดูกหักอยู่ที่แขนนะครับ 일주일 있다가 다시 엑스레이 찍으러 병원 갔다가 붙었다는 걸 알고 다시 제 교회로 와서 제 목양치로 들어와서 제가 가장 먼저 한 게 뭔지 아십니까? แล้วอาจารย์เนี่ยเขาภายในอาทิตย์หนึ่งก็ไปเอ็กซเรย์ใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็ติดมาแล้วก็เข้ามาบ้านแล้วก็ครั้งแรกอาจจะทำอะไรรู้ไหม 목양실에 혼자 춤추고 อยู่ที่ห้องนะครับเต้นดีใจมากอุ้ยอยาก
ษาได้ก็เต้นคนเดียวนะครับ 누가 보면 미쳤다고 그러는 거예요. ถ้าสมมติว่าผู้นึงเห็นว่าอาจารย์เป็นบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเต้นขนาดนั้นอยู่ที่ห้อง 여러분 감정을 만들어내서 하나님께 춤추는 게 아니에요. ใจความรู้สึกนะครับทำเองนมัสการไม่ใช่นะครับ 이 팔이 부러진 걸 하나님 붙여주셨어요. 얼마나 놀라운 은혜입니까? 너무 감격되고 그러니까 너무 감격이 되니까 춤이 막 나오는 거예요. แค่ก็หากอย่างภายในอาทิตย์ก็ที่ปกติเลยดีใจมากแล้วก็เต้นอัตโนมัติเลยกับขอบคุณพระเจ้าอย่างนี้เลยนะครับ 그것을 새 노래라고 하는 거예요. อันนี้เดียวกับเพลงใหม่ 우리가 받은 은혜 중에서 정말 깊이 깨달으면 예수님께서 십자가에서 나를 위해서 죽어주신 그 은혜가 가장 놀랍고 크다는 걸 깨달아요. เราเข้าใจว่าเวลาพระเยซูบนไม้กางเขนได้ก็ได้แทนพวกเราด้วยนะครับ ถ้าเรื่องนี้เข้าใจนะครับดีใจที่สุดในโลกครับ 더 깊이 깨달으시기 바랍니다. ต้องเข้าใจลึกๆด้วยนะครับ 나 같은 죄인 노래를 부를 때 그냥 노래만 흥얼거리는 것이 아니라 그 가사가 의미가 얼마나 나한테 절절히 느껴지는지 그런 예배를 드리시기 바랍니다. เวลาเราสรรเสริญพระเจ้าพระคุณอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยเฉยๆโอ้เสียงสวยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับความหมายเนี่ยลึกๆเข้าด้วยขอบคุณจริงๆด้วยนมัสการสรรเสริญเป็นเรียกว่าเพลงใหม่สรรเสริญ 그리고 어저께도 잠깐 말씀드렸는데 예수님의 그 십자가 때문에 우리가 기도하면 하나님이 들어주시는 거예요. เพราะพระเยซูไม่กางเขนนะครับเราอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับพระเจ้าทำต้องให้เรา 예수님의 십자가 때문에 이분도 눈이 치유받은 거예요. โดยไม่กางเขนของพระเยซูนะครับต้ารักษาเนี่ยได้ด้วย 십자가의 용서가 없으면은 하나님과 우리 사이가 단절됐기 때문에 아무것도 들어갈 수가 없는 거예요. ถ้าไม่กางเขนเนี่ยมันอภัยบางไม่มีอภัยบางนะครับเราเข้าไปพระองค์ไม่ได้เลย 하나님께서 예수님의 십자가로 우리 죄를 다 용서해 주셨기 때문에 내가 용서함을 받았기 때문에 하나님의 은혜를 받을 수 있는 그걸 화목이라고 그래요. 하나님과 내가 화목된 관계가 회복됐기 때문에 하나님께로부터 모든 은혜를 받을 수 있게 된 거예요. เราโดยไม่กางเขนของพระเยซูนะครับแล้วก็เราก็อภัยบาปเรียบร้อยใช่ไหมครับแล้วก็ความสนิทกับพระเจ้าได้ด้วยแล้วก็ข้ออะไรก็ได้ความตอบจากพระเจ้าได้ด้วย อันนี้เดียวกับพระของพระเจ้า 제가 사고 당해서 죽었다가 살아난 것도 그것도 예수님의 십자가 아니면 하나님의 은혜가 저한테 올 수가 없는 거예요. ก็อาจารย์สำนักอาจารย์ก็เช่นกันนะครับตกชั้นสามใช่ไหมครับตายไม่ให้ชีวิตใหม่อันนี้โดยไม่กางเขนแล้วก็พระคุณพระเจ้า 그래서 복음을 만나지 못한 사람 예수님의 그 십자가를 머리로가 아니라 예수님의 십자가의 그 죄사함을 내 심령 깊이 깨닫고 경험하지 못한 사람은 진정한 예배자가 될 수가 없는 거예요. เพราะฉะนั้นความคิดอย่างเดียวไม่กางเขนนะครับพระเยซูโดนทุกตรตายแค่นั้นนะหรือความไม่เข้าใจลึกๆนะครับจริงด้วยอย่างนี้นะครับความคิดอย่างเดียวกับนมัสการก็ไม่ใช่นมัสการจริงใจนะครับได้รับพระไม่กางเขนลึกๆแล้วขอบคุณพระองค์ขอโทษพระองค์มากๆเลยคนนมัสการคนนี้นะครับเดี๋ยวกับคนสุดจิตสุดใจคนนมัสการ 수많은 사람들이 그렇게 말하고 그렇게 듣고 그 정도 예수님의 십자가를 얘기하면서 교리적으로 지식적으로 설명하고 다 알았어 무슨 말인지 알아들어 그래 나 믿을게 그렇게 생각을 해 많은 사람들이 ทุกคนนะครับแค่คิดอย่างเดียวมีคนบอกไม่กางเขนเป็นนั้นพระเยซูตายเป็นนั้นแต่ว่าอย่างข้างในใจไม่มีอะไรเลย 여러분 나 같은 죄인을 예수님의 십자가로 용서해 주신 그 감격 때문에 그 죄사함의 용서 때문에 마음으로 예수님의 십자가를 부둥켜 안고 여러분들 울어본 적 있습니까? พี่น้องครับเคยเป็นแบบนี้ไหมครับโดยไม่กางเขนนะครับคุณบักขนาดคนนิสัยไม่ดีขนาดนะพระเยซูแทนตายเราด้วยแล้วก็ลงมาอย่างนี้มีไหม 나 같은 죽어마땅한 죄인을 십자가로 용서해 주신 예수님이 나 대신 죽으셔서 나를 용서해 주시고 그 사랑 때문에 감격해서 여러분들 물어보신 적 있습니까? เคยลงอะไรแบบนี้ไหมครับคนบ้าขนาดเนี่ยแล้วก็คนตายต้องนรกขนาดเนี่ยพระเจ้าโดยพระเยซูไม่กางเขนนะครับความรอบผมเองนะครับดีใจขอโทษมีปากแต่อธิบายไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ 만약에 여러분들한테 그런 경험이 없다면 여러분들의 십자가는
다시 시작해야 되는 십자가일지도 몰라요. ถ้าไม่มีเว็บนะครับเริ่มต้นใหม่เลย 예수님의 십자가를 내 안에 들어오지 않는 사람들은 아직 신앙을 시작한 것도 아니에요. ไม่กางเกงของพระเยซูนะครับไม่ข้างในใจนะครับอันนี้ยังไม่เริ่มต้น 여러분 제가 팔 부러진 것다가 하나님이 고쳐주신 것 때문에 저는 춤추고 그러는 성격이 아니에요. 저는 총각 때 하나님 만나기 전에 그 클럽도 가보고 그랬는데 클럽 가다가 저는 앉아있다가 와요. 춤 안 춰요. อาจารย์เนี่ยจริงๆนิสัยอาจารย์นะครับเต้นไม่เป็นนางเฉยแต่ว่าเวลารักษาแค่เนี่ยกลับบ้านเนี่ยดีใจมากเลยอยู่ห้องนะคนเดียวก็เต้นผมก็ไม่เห็นก็ไม่รู้นะเต้นยังไงนะครับอาจจะเต้นเต็มที่เลยนะครับ 그 술, 지금은 아니에요. 35년 전 얘기를 하는 거예요. 35년 전 얘기인데 35년 전에 술 참 잘 마셨는데 저는 술 먹고도 춤을 안 춰요. อาจารย์นะคอยยังไม่พบกับพระเยซูนะครับ35 ปีก่อนนะครับกินเหล้าเจนกินเหล้าเมาแล้วก็ไม่เคยเจนนะครับ 병원에 가서 이게 팔이 붙었다는 걸 제 눈으로 확인하고 그리고 일주일 동안 얼마나 하나님께 기도했는지 원래 붙여달라고 제 눈으로 확인하고 제 목양실에 와서 너무 감격되고 눈물 나고 감격돼서 하나님께 춤추면 하나님 너무 감사합니다. 춤추며 예배 드렸다고요. อาจารย์เนี่ยแค่หักใช่ไหมครับภายในอาทิตย์นึงก็อธิษฐานพระเจ้าขอที่ให้หน่อยพระเจ้าขอที่ให้หน่อยแล้วก็ไปโรงพยาบาลใหม่โรงพยาบาลอีกทำเอ็กซเรย์กินมาแล้วการทำที่ทำงานนะครับที่ทำงานห้องอาจารย์นะครับมาแล้วก็ดีใจก็เต้นเต็มที่เลยขอบคุณพระเจ้าอย่างนี้เลยนะ 예배는 형식으로 하는 게 아니에요. นมัสการนะครับมันไม่มีแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ไม่ได้นะ 감격으로 하는 거예요. ต้องดีใจความซึ้งด้วยโดยไฟแบบนี้ 그 감격도 내 속에서 감정을 짜내는 게 아니에요. ความคิดแล้วก็ผมดีใจอะไรดีใจอะไรไม่ใช่นะครับต้อง 감정을 짜내는 게 아니라 ทำเองไม่ใช่นะครับ 하나님께서 나에게 행하신 일이 경험이 되고 내가 보고 듣고 경험이 되는 그 감격 때문에 하나님께 예배 드리는 거예요. พระเจ้าให้เราก่อนมีบางคนก็ความโตบางคนก็รักษาอย่างนี้นะได้รับแล้วโอ้พระเจ้ามีจริงด้วยแล้วก็สุดจิตสุดใจนมัสการได้ 이 예배를 드릴 때 하나님이 성령으로 우리를 찾아오시는 거예요. ท่านนมัสการแบบนี้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์มาหาพวกเราได้ 구하라 찾아라 두드려라 마태복음과 누가복음에 같은 똑같이 말씀하시는 것이 두 번 나와요. มาเที่ยวกับลูกกันนะครับขอหาออกประตูใช่ไหมครับ 구하라 그러면 얻을 것이면 찾으면 찾아라 찾을 것이면 두드리라 그러면 너희에게 열리리니 누가복음과 마태복음과 똑같이 나와요. มาระโกกับลูกกานะครับก็เขียนบันทึกไว้เหมือนกันนะครับขอก็ได้หาก็พบได้ออกประตูก็เปิดได้ 기도하면 반드시 주신다는 หมาย 거예요. ถึงว่าอธิษฐานก็ต้องได้นะ 너희가 악한 자라도 자식에게 좋은 것을 주거든. เพราะนิสัยไม่ดีนะครับถ้ามีลูกก็ให้ดีๆใช่ไหมครับ 하물며 하늘에 계신 너희 아버지께서 구하는 자에게 뭔가를 주시지 않겠느냐. เพราะฉะนั้นพระเจ้าเส้นดีนะครับลูกของพระเจ้าข้ออะไรก็ไม่ให้หรอ 마태복음에서는 그것을 좋은 것이라고 말씀되고 있어요. ที่มัทธิวพันธุว่าของดีให้ลูก 누가복음에서는 성령을 주시지 않겠느냐 ลูก 기록되어 กา 있어요. พันธุว่าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ 하나님께서 구하면 마태복음은 좋은 것을 주시고 누가복음에서는 성령을 주신다고 มัทธิว 말씀해요. บันทึกว่าขอของดีแต่ลูกกาบันทึกว่าขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ 이 표현이 두 가지가 달라서 제가 이 의문이 생겼어요. 왜 이 말씀과 이 말씀과 표현이 다를까 고민이 생겼어요. แต่อาจารย์บอกความสงสัยนิดนึงนะครับที่มัทธิวกับมาระโกเนี่ยมันต่างกันนิดนึงมัทธิวบันทึกว่าของที่ให้ลูกของพระเจ้าแต่มาระโกบันทึกว่าของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ลูกของพระเจ้ามันต่างกันนะ 어느 날 깨달아 주셨어요. 성령을 주시지 않겠느냐 그 말씀이랑 좋은 것을 주시지 않겠느냐 똑같은 말씀이다. แล้ววันนั้นอาจารย์เข้าใจว่าของดีกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ความหมายเดียวกัน 하나님께서 우리에게 좋은 것들을 주시는데 성령으로 오셔서 좋은 것을 주시는 거예요. พระเจ้าให้ลูกของพระเจ้าให้ของดีนะครับแต่ต้องโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 기도하는 데는 응답해 주시고 อธิษฐานอะไรก็ได้พระเจ้าให้คำตอบ 좀 아까 말씀드린 그런 이야기들 그런 일들을 하나님이 행하시고 เรื่องแบบนี้นะครับเมื่อกี้อาจารย์เทศนาหลายเรื่องนะครับขึ้นมาเป็นที่เหมือนกัน 주님이 성령으로 우리에게 오셔서 이 좋은 것들을 주시는 거예요. โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และของคำตอบโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 어떤 사람에게 은혜를 주신다고요?
전심으로 하나님을 갈망하면서 คนเป็นใครพระเจ้าให้พระของพระเจ้านะครับสุดจิตใจขอต้อนรับพระเจ้าคนแบบนั้นนะครับ 형식적이고 지식적이고 교리적인 신앙생활이 아니고 하나님의 은혜에 감격해서 새 노래를 부르는 사람들. ความคิดอย่างเดียวความรู้อย่างเดียวนมัสการเป็นนะครับได้รับความซึ้งจากพระเจ้าคนเป็นนั้นก็ได้พระของพระเจ้าและของเซนดี้ได้รับด้วย 하나님께서 그 예배를 받으시고 성령으로 우리에게 오시는 거예요. นมัสการคนเป็นนะครับพระเจ้าได้รับแล้วก็พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์จ้องให้เราได้ 여러분 그런 얘기들 많이 들었을 거예요. 예수 믿는 모든 사람들한테 성령님이 오신다. 그런 얘기 많이 들었을 ก็ 거예요. พี่น้องทุกท่านนะครับค่อยฟังนะครับเราเชื่อพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอัตโนมัติผู้เป็นนี้ใช่ไหม 그 말은 거짓말일 가능성이 굉장히 많아요. แต่ผู้เป็นนี้นะครับอาจจะโกหกมากนะครับ 성령님은 하나님께 감격하는 사람에게 오세요. พระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงอาใครนะครับความซึ้งสุดจิตสุดใจนมัสการคนนั้นนะ 우주를 창조하신 하나님이 나한테 오신다는 거예요. ในโรงนี้เราทุกอย่างทุกสิ่งนะครับทำพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับให้ผมเรา 여러분이 방콕 시장과도 좀만 친해도 나한테 얻어지는 것이 얼마나 많아요. ถ้าสมมติว่าพวกเรานะครับนายกกับสนิทกันใช่ไหมครับข้ออะไรได้ใช่ไหม 우리 여기 방콕 시장에 여기서 같이 예배를 드린다면 얼마나 영광입니까? ถ้านายกมาที่ในโรงนมัสการเราก็เตรียมยังไง 방콕 시장하고 하나님이 비교가 돼요? พระเจ้ากับนายกเทียบกันได้ไหมเนี่ย 그래서 성경의 영광이란 표현이 무슨 말이냐면 하나님께서 우리를 만나 주신다는 이것이 영광인 ใน 거예요. พระสิริในพระคัมภีร์พระสิริคืออะไรนะครับพระเจ้ามาหาพวกเราเรียกว่าพระสิริ 그 방콕 시장하고 친해져 갖고 같이 예배도 드리고 그러는데 그냥 예배만 드리고 그냥 휙 가요? แค่นายกก็มาใช่ไหมครับรวมกับนมัสการก็นมัสการไปเลยอย่างนี้เหรอครับ 방콕 시장이란 지위와 명예와 부 이런 것들이 나한테 혜택이 와요. ก็ตำแหน่งสูงขนาดนั้นใช่ไหมครับเราก็มีอะไรก็นายกครับก็แก้อย่างนี้ได้ไหมก็โอเคแก้ได้ใช่ไหม 아멘. อาเมนไหมครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 방콕 시장만 알아도 혜택이 온단 말이에요. แค่นายกกรุงเทพแค่นั้นมาที่นี่ใช่ไหมครับเราก็มีอะไรก็แก้ได้อาจจะถนนกว้างได้ด้วยอย่างนี้เลย 근데 전능하신 하나님이 나한테 오시는데 어떻게 혜택이 없을까? แต่พระเจ้าทำได้ทุกอย่างทุกสิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับมาหาเรานะครับทำได้เลย 아멘이죠, อาเมนไหม 여러분들. ครับ 근데 만약에 그 혜택을 모른다면 무슨 얘기예요? 성령님이 나한테 안 오셨다는 거예요. ถ้าไม่รู้ไม่เคยรับแบบนี้นะครับยังพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่จบเลย 성령님은 누구시냐면 영어로 오시는 하나님이에요. พระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรนะครับเป็นจิตวิญญาณแท้จิตวิญญาณพระเจ้า 하나님이 나에게 오시면 오늘 여기 우리를 만나 주시면 하나님의 어떤 놀라운 일들이 우리들 경험될 것 아니겠습니까? จริงๆแล้วเวลานมัสการนะครับพระองค์แสดงมาเราสถิตกับเรานะครับต้องดีขึ้นมาทุกอย่างทุกสิ่งด้วย 예배, 새 노래 이런 의미가 뭡니까? นมัสการเพลงใหม่ความหมายว่าอะไร 하나님께 이 은혜와 구원받은 자가 감격해서 부르는 노래예요. ได้รับพระคุณขนาดนั้นนะครับดีใจความซึ้งเพลงนะครับอันนี้เรียกว่าเพลงใหม่นะ 아까 이사야서 43장에서 하나님께서 우리를 창조하신 목적에서 말씀드렸어요. เมื่อกี้บอกอิสยาห์บทที่43นะครับพระเจ้าสร้างมาแล้วทำไมบอกเร็วนะ 내가 나의 영광을 위해서 창조한 자들 오게 해라. เพราะสร้างมาแล้วเพราะพระสิริของพระเจ้า 그들은 มาเลย 나의 찬송을 부르게 하려고 내가 지었고 내가 만들었다. แล้วพระเจ้าสร้างมานะครับเพลงของพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระเจ้านะครับ 하나님께서 우리를 창조하시고 구원 주신 목적은 하나님을 예배케 하기 위해서. แล้วพระเจ้านะครับสร้างพวกเรานะครับแล้วก็ความโลภคืออะไรนะครับสรรเสริญนมัสการต้อนรับพระเจ้า 하나님께 새 노래의 찬송을 부르기 위함이에요. แล้วก็เพลงใหม่ต้อนรับพระเจ้า 그래서 이사야서 그 43장의 첫 구절이 어떻게 시작되냐면 อิสยาห์บทที่43นะครับข้อแรกนะครับบันทึกว่าอะไร 너가 깊은 물을 지나갈 때도 물이 너를 침몰하지 못할 것이고 เดินไปแม่น้ำลึกๆนะครับไม่จมเลย 너가 불 가운데 지날 때도 불이 너를 태우지 못할 โด 거다. นไฟนะครับไม่เผาเลย 이게 무슨 말이냐면 너의 인생살이의 삶 가운데 고통스럽고 어려운 난관들 가운데 하나님이 함께 해주셔서 너를 구원해 주실 거다. อันนี้หมายถึงว่าอะไรนะครับดำเนินชีวิตอึดอัดใจลำบากใจมีอะไรทุกอย่างทุกสิ่งนะครับพระเจ้าให้ความรอดเลยนะครับ 새
새 노래의 찬양은 누가 부른다는 겁니까? 이 구원받는 자들이 하나님을 노래하는 거예요. เพราะฉะนั้นเพลงใหม่ได้คือเป็นคนใดนะครับได้รับความรอดดีใจขนาดนั้นนะครับเพลงใหม่ได้ 여러분들의 믿음이 참 믿음 되어지고 점점 자라는 믿음 되어져서 이 구원을 더욱 경험하시길 축복합니다. พี่น้องทุกๆท่านนะครับความเชื่อจริงใจของจริงด้วยแล้วก็สรรเสริญเพลงใหม่ต้อนรับพระเจ้าจริงใจด้วยนะครับ 저는 우리 안디옥 교회를 개척한 지 21년째 됐어요. อาจารย์นะครับที่เปิดคริสตจักรครั้งหนึ่งอันเดียวนะครับผ่านมา22 ปีแล้ว 21년 개척하고 7년째는 개척한 지 7년째는 이렇게 건물이 없었어요. 상가에 4층짜리 건물에 3층을 세내가지고 거기서 예배를 드려서 7년 동안. ก็ภายใน7 ปี22 ปีภายใน7 ปีนะครับไม่มีตึกอะไรเลยขอเช่าห้องอยู่ที่ชั้น3แล้วก็นมัสการอยู่ที่นั่นนะครับ 그때 상가 건물이 딱 이 정도 규모 되겠네요. 딱 이 ประ 정도. มาณเวลานะครับอยู่ที่บนชั้น3นะครับกว้างประมาณขนาดนี้นะครับ 7년 동안 그 렌트해서 그 예배를 이렇게 드렸어요. แล้วก็เช่าห้องเช่าตึกนะครับแล้วก็นมัสการอยู่ที่นั่น 그러다가 제가 서울에 있는 어떤 큰 집회를 갔는데 너무 번거롭다는 게 느껴졌어요. 사람들이 그 집회에 너무 많이 와가지고 앉을 자리도 없고 또 멀리 가니까 잠자는 것도 마땅하지 않고 먹는 것도 불편하고 너무 여러 가지가 이렇게 불편하다는 게 느껴졌어요. แล้วอาจารย์เนี่ยมีงานฟุ้งฟูกุ้งโซนะครับงานฟุ้งฟูใหญ่มากแล้วก็เข้าไปนะครับแต่คนเยอะด้วยก็ที่นอนก็ไม่พอกินน้ำอะไรทุกอย่างก็มันไม่พอเลยนะครับ 그 교회가 외국의 유명한 강사들, 성령 충만한 강사들을 초청해서 집회를 자주 했어요. คริสตจักรอันใหญ่ที่กรุงเทพนะครับเป็นงานฟุ้งฟูโวยนะครับแต่ว่าเวลานั้นเป็นผู้นำเทศนานะครับมาจากต่างประเทศด้วย 그러니까 서울 사람들뿐만이 아니라 저같이 강릉 사람들, 그러니까 전국에서 은혜 받고 싶은 사람들이 그 집회를 한다 그러면 그 몰려드는 거예요. เพราะฉะนั้นไม่ใช่คนกรุงโซลอย่างเดียวเข้าไปงานฟุ้งฟูนะครับทุกจังหวัดเนี่ยเข้าไปที่นั่นด้วย 저도 은혜 받고 싶어서 서울로 간 거예요. เพราะฉะนั้นอยากจะได้รับพระคุณในกว่าอาจารย์คิดก็ไป 뭐 여러 가지가 불편하니까 참 번거롭다 이런 생각이 들었어요. มีอะไรก็ไม่สบายสมองนะครับ 그 예배를 드리다가 하나님께 기도를 했어요. 하나님, 강릉에서 제가 지금까지 렌트했다고 그랬잖아요. 하나님, 강릉에서 저한테 건물을 주시면 제가 강릉에서 이런 예배를, 이런 집회를 하겠습니다. 라고 하나님께 기도를 했어요. เวลานั้นอาจารย์ก็อธิษฐานว่าพระเจ้าให้ตึกที่ครั้งหนึ่งนะครับเรานมัสการเต็มโล่งแบบนี้ที่ครั้งหนึ่งตลอดนะครับอธิษฐานแบบนั้น 전 그동안 7년 동안 있으면서 교회 건물을 달라고 이런 건물을 달라고 하나님께 요청해 본 적이 없어요. ภายใน7 ปีนะครับอาจารย์ไม่ขอตึกพระเจ้านะครับ 그때 처음 요청한 거예요. เวลานั้นครั้งแรกเนาะ 하나님 저한테 건물을 주시면 제가 강릉에서 이런 집회를, 이런 예배를 하나님 드리겠습니다라고 하나님께 기도를 했어요. อาจารย์อธิษฐานว่าพระเจ้าให้ตึกผมนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเราตึกแบบนี้เนี่ยเป็นนมัสการงานฟุ้งฟูตลอดนะครับ 근데 7년 동안 건물 달라고 건축을 위해서 기도해 본 적이 없다고요. ภายใน7 ปีเราไม่เคยอธิษฐานแบบนั้น 대신 무슨 생각을 했었냐면 하나님, 저는 건물 세우는데 저의 에너지를 집중하지 않고 사람 세우는데 저는 충성하겠습니다. แล้วอาจารย์ภายใน7 ปีอธิษฐานว่าพระเจ้าผมกำลังใช้กำลังสร้างตึกไม่ใช่นะครับคนก็ยืนต้อนรับพระเจ้าคนนมัสการสุจิตสวยขอให้ยืนแบบนั้นนะครับอย่างนี้ 처음 개척하고 나서 1년, 2년쯤 있으니까 신자들이 저한테 그런 요구들을 했거든요. 목사님, 우리도 교회 건물을 짓기 위해서 돈도 좀 모으고 헌금 좀 더 이렇게 합시다라고 저한테 얘기를 했어요. เนี่ยก็เปิดคริสตจักร2 ปีผ่านมาแล้วสมาชิกก็เยอะขึ้นใช่ไหมครับสมาชิกบอกว่าอาจารย์ครับเราก็ต้องมีตึกด้วยนะครับแล้วก็เก็บเงินถวายสารแล้วก็สร้างตึกใหม่ครับ 또 그거 안 할 거라고 하나님께서 필요한 하나님이 주실 거야 라고 하나님 난 주신 걸 받고 싶지 나는 그 건축을 하면서 나는 한국에서 건축하다가 쓰러지고 목회 못하게 된 목사님들 많거든요. 건축하다가 너무 힘드니까 신자들이 다 떠나버리고 그러니까 건축에 대해서 전 긍정적인 생각을 안 갖고 있었어요. 그러니까 이 건축하는 것보다 건축하면서 내 에너지를 집중하는 것보다 나는 하나님의 사람들을 세우는데 집중할 거라고.
ก็อาจารย์บอกว่าไม่เอาเราเวลาสร้างตึกที่จากนะครับใช้เงินเยอะเลยก็บางครั้งนะครับใช้เวลานานด้วยสมาชิกคนกันเหนื่อยเลยก็กระจายหมดเลยเพราะผมไม่ชอบเป็นนะเพราะฉะนั้นเราก็ยืนคนนมัสการจริงใจก็ใช้กำลังที่นั่นดีกว่า 필요하시면 하나님께서 주시는 초자연적인 능력으로 아까 팔이 부러진 게 붙고 뭐 뼈가 붙듯이 그런 초자연적인 은혜로 나는 받을 거야. 나는 내가 그렇게 해가지고 난 하지 않을 거야. 신자들 그렇게 얘기를 했어요. แล้วก็อาจารย์คุยกับสมาชิกบอกว่าถ้าพระเจ้าต้องการตึกนะพระเจ้าให้พวกเราไม่กำลังที่นั่นด้วยเพราะฉะนั้นพระเจ้าให้ตึกเราไม่สั่งแต่ให้ตึก 고린도서에서 바울께서 뭐라고 말씀하시냐면 성전은 바로 너희다 그랬어요. 우리가 성전이다. ในโครินธ์ก็อาจารย์โพโลบอกว่าเป็นวิหารเป็นใครนะครับไม่ใช่ตึกนะครับทุกท่านเป็นโบสถ์เอง 이 건물이 성전이 아니라 우리 한 사람 한 사람들이 하나님의 전이라는 거예요. ก็ไม่ใช่ตึกเป็นเดียวกับวิหารไม่ใช่นะครับเป็นทุกท่านคนลูกของพระเจ้าเรียกว่าเป็นวิหาร 하나님이 임재해 주셔야지 하나님이 오셔야지만 거기가 성전이거든요. พระเจ้าแสดงมาที่ไหนก็ได้ข้างในก็ได้เรียกว่าเป็นวิหารเป็นโบสถ์ 하나님은 건물에 오시지 않아요. พระเจ้ามาหาตึกไม่ใช่นะ 우리 심령에 오세요. ในจิตวิญญาณว่า 그래서 우리가 하나님의 성전인 거예요. เพราะฉะนั้นทุกท่านเป็นวิหารของพระองค์ 아멘이죠? อาเมนไหมครับ 교회는 뭐냐면 이 성전들이 이렇게 모여서 교인들의 모임이 돼서 교회라고 하는 โบ 거예요. สถ์คืออะไรครับวิหารมารวมใจกันอยู่ที่นั่นเดียว 건물이 교회가 아니라 각 성전들이 이렇게 모여서 모인 회, 그러니까 교인들의 회, 그래서 이렇게 교회라고 하는 거예요. ก็ไม่ใช่ตึกอย่างเดียวเรียกว่าคริสตจักรไม่ใช่นะครับเป็นวิหารทุกๆคนทุกคนนะครับจอมพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็ร่วมใจกันอันนี้เรียกว่าที่ไหนก็ได้เรียกว่าเป็นโบสถ์คริสตจักร 제가 이렇게 기도했다고 그랬죠. 하나님 저는 성전을 세우는데 집중하겠습니다. 사람을 세우겠습니다. 라고 7년 동안 보내왔단 말이죠. 그러니까 하나님 저한테 건물 주십시오. 건축하게 하십시오라고 기도를 안 했단 말이죠. อาจารย์ก็ไม่เคยอยากจะนะครับพระเจ้าเราก็อยากจะสร้างตึกไม่ใช่นะครับพระเจ้าถ้ามีพระเจ้าต้องการให้อาจารย์มาให้เราเพราะฉะนั้นเรายืนวิหารทุกๆ 대신 뭐라고 했습니까? 하나님이 필요하시면 주실 거야. ก็อาจารย์มั่นใจว่าพระเจ้าต้องการคริสตจักรตึกเนี่ยพระเจ้าให้อย่างนี้ 나는 하나님의 초자연적인 능력으로 주시는 걸 받고 싶어. พระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้ตึกแล้วก็อยากจะได้รับเป็นนั้น 그래서 그 서울에 가서 집회 갔을 때 그 번거로움 때문에 예배 드리다가 그냥 넋두리 하듯이 나온 거예요. 하나님 건물 주시면 강릉에서 제가 이런 집회를 할게요. 그때 처음 기도하는 หรือ 거예요. อาจารย์ครั้งแรกว่าอยู่ที่งานฟุ่มฟุ้งโซนฟุ่มฟุ้งยิ่งใหญ่นะครับก็เหมือนอธิษฐานครึ่งหนึงแล้วก็พัดโบสถ์กับพระเจ้าครึ่งหนึงพระเจ้าให้ตึกครั้งหนึงอย่างนี้นะครับแล้วนมัสการเนี่ยเหมือนงานฟุ่มฟุ้งตลอดเลย 그것이 우리 교회 개척하고 7년째 된 그 새해 첫 집회 때 참석을 하는 거예요. อันนี้คือจากปนใหม่พามา7 ปีแล้วก็เป็นปีใหม่งานฟุ่มฟุ้งที่กรุงโซลนะครับอาจารย์อธิษฐานแบบนั้นเลยนะครับ 근데 7년 동안 제가 전혀 경험해보지 못한 일을 또 경험을 했는데 แล้วภายใน7 ปีอาจจะไม่เคยสัมผัสเป็นอะไรได้รับความสัมพันธ์กับพระเจ้า 그 해부터 1월 달부터 신자들이 막 몰려오는 거예요. แล้วตั้งแต่ปีนี้นะครับสมาชิกโบสถ์เนี่ยมาเยอะมากครับ 1년 동안 막 신자들이 막 와요. ภายใน1 ปีนะครับเหมือนเต็มคริสตจักรเลย 요만큼의 크기라고 그랬죠. ประมาณสถานที่กว้างประมาณคริสตจักรนี้ประมาณ 여기가 여기 지금 4명씩 앉았는데 5명 정도 그렇게 꽉꽉 앉아가지고 꽉 찼어요. ก็นาง4 คนอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าที่เวลา7 ปีมานะครับนาง5 คนแต่ที่นั่งก็ยังไม่พอเลย 밥 먹을 식당도 없어가지고 모자라가지고 이 2개 의자를 이렇게 좀 됐잖아요. 저기다 이렇게 베니아판 건축됐을 때 베니아판을 올려가지고 그거 식탁이 돼갖고 점심 되면 거기 빙 둘러앉아서 신자들이 밥 먹고 그랬어요. โต๊ะอาหารก็ไม่พอแล้วก็เก้าอี้กันเทียบกันใช่ไหมครับที่โบนอะไรก็กินข้าวอยู่ที่นั่นด้วย 늦게 오면은 앉을 자리가 없고 이제 주일학교 학생회 청년회 예배드릴 장소도 없어가지고 근처 아파트 관리사무소를 마을회관 같은
뭐라 그래 그걸. 하여튼 그런 걸 빌려갖고 거기서 예배를 드렸어요. ก็สมาชิกเยอะเกินไปนะครับแล้วก็มาใส่ก็กินข้าวไม่มีที่นั่งด้วยแล้วก็สาวๆหนุ่มๆก็ไม่มีสถานที่นมัสการแล้วก็เช่าห้องประชุมที่หมู่บ้านนะครับแล้วก็ที่นั่นนมัสการด้วย 뭐가 필요한 상황이 된 เพราะฉะ 거죠? นั้นต้องการอะไร 건물이 필요한 상황이 ต้อง 된 การ 거죠. ตึกใช่ไหม 좁으니까 건물이 필요한 상황이 ต้อง 됐죠. การตึกอยู่แล้ว 신자들이 그의 이제 연말에 총회를 하는데 회의를 하는데 신자들이 목사들이 건축합시다 그러더라고요. ก็สิ้นปีแล้วสมาชิกบอกว่าอาจารย์ครับเราต้องสร้างตึกด้วยนะครับ 그래서 건축하기로 결의를 했어요. แล้วก็ตัดสินแล้วโอ้สร้างตึก 근데 그때 벌써 20 몇 년 전, 24년 전 일이잖아요. 17년 전 일이잖아요. 17년 전에는 지금 우리 안디옥교회 현재 신자들처럼 그때 신자들이 이렇게 성숙하지가 않았어요. 17 ปีก่อนนะครับสมาชิกเนี่ยไม่ใช่สุดจิตสุดใจนะสมัยตอนนี้นะครับ 다 어린애 같은 그런 수준이었어요. เหมือนนิสัยตำแหน่งเหมือนเด็กๆเลย 나 목사님 건축합시다. 자기 본인들이 얘기했기 때문에 본인들이 다 헌금할 줄 그렇게 생각을 한 거예요. อาจารย์คิดว่าสมาชิกทุกคนบอกว่าสร้างที่แจ้งนะครับก็อาจารย์สร้างแต่ว่าสมาชิกก็เก็บตังค์ถวายสร้างคิดเป็นนั้น 근데 본인들은 헌금할 생각이 전혀 없이 건축합시다 그런 거예요. แต่ว่าทุกคนนะครับไม่คิดถวายสพระเจ้าแล้วก็พูดอย่างเดียว 그리고 건축을 하기로 이미 결의를 했거든요. 통과는 됐으니까 저는 목사니까 이제 진행을 할 수밖에 없어요. แต่ว่าเวลาประชุมก็ตัดสินแล้วก็สร้างตึกใช่ไหมครับแล้วก็อาจารย์ก็โต้ไปครับ 그래서 신자들은 어서 뭐 은행에 대출 받아가지고 빚 져가지고 뭐 그렇게 할 생각인데 자기들이 책임질 생각은 하나도 안 하고 그냥 목사 알아서 하라 뭐 그런 식이었던 거예요. สมาชิกโบสถ์นะครับไม่รับผิดชอบแล้วก็อาจารย์คนเดียวก็รับผิดชอบกู้ตังธนาคารก่อสร้างอย่างนี้คิดแบบนั้น 한국의 겨울은 추워요. หน้าเราก็ไม่ได้นะครับหนาวจริง 보통 그 사무총회를 연말에 하거든요. 12월 달에 합니다. ๆเพราะว่าประชุมเนี่ยปกติก็10 ปีนะ 12월 달에 그걸 건축을 결의했으니까 또 신자들은 할 생각은 없고 그래 저 혼자 이제 아랍으로 다니는 거예요. 10 ปีนะครับตัดสินแบบนี้แล้วแล้วก็สมาชิกก็ไม่สนใจเลยพูดอย่างเดียวไม่สนใจอาจารย์คนเดียวก็หาสถานที่ 그래서 제가 소설을 썼어요. 그의 겨울은 매우 추웠다. แล้วอาจารย์เหมือนใส่เขียนหนังสือนะครับ 날씨도 추웠는데 제 마음은 더 추운 거예요. ปีนั้นหน้าหนาวก็หนาวจริงแต่ว่าหัวใจอาจารย์หนาวมากกว่า 전 7년 동안 건축에 대해 생각 안 했다고 그랬잖아요. 그러니까 지식이 없는 거예요. ภายใน7 ปีนะครับไม่เคยคิดก่อสร้างนะครับแล้วก็ความรู้ไม่มี 그래서 처음 생각은 뭐 한 1억 있으면 되겠지 하고 건물을 알아보러 다녔는데 택도 없더라고 1억 가지고. อาจารย์ตอนแรกคิดว่าสัก2-3 ล้านก็ก่อสร้างได้มากเลยก็ไปขนาดนั้น2-3 ล้านมันไม่นิดเดียวเองก็ก่อสร้างก็ไม่ได้ 처음에 1억짜리 건물을 알아보러 다녔는데 아무 데도 없어. แล้วอาจารย์ก็ตอบที่ไหนก็ได้บอก2-3 ล้านซื้อตึกได้ไหมไม่ได้สร้างตึกเลย 그래서 좀 더 올랐어. 이제 한 2억, 3억은 있어야겠다. 3억짜리를 알아보러 แล้ว 다녔어. ก็อาจารย์ก็เพิ่มนะครับประมาณ7-8 ล้านก็ซื้อได้ไหมแล้วก็ไปยังไม่มีเลย 3억짜리도 없어. 7-8 ล้านตึกแบบนี้ก็ราคาแบบนี้ก็ไม่มีเลย 또 좀 더 올렸어요. 5억짜리를 이제 알아보러 다녔어. แล้วก็สร้างขึ้นนี่ประมาณ12 ล้าน13 ล้านซื้อได้ไหม 그때 당시 우리 교회 신자들이 다 들어앉을 만큼의 그것이 5억도 안 돼. เพราะว่าสมาชิกก็เยอะมากใช่ไหมครับสัก5 ล้านเนี่ยมีแต่ตึกเล็กๆเนี่ยมันสมาชิกทุกคนก็เข้าไม่ได้เลย 제가 그런 쪽으로 아무것도 몰랐을 때라고요. เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็อาจจะไม่รู้เรื่อง 그냥 사람 세우고 예배 드린 데라만 거기만 오직 초점 맞추고 했기 때문에 아무것도 몰라 그러는 거예요. ตั้งใจนมัสการหรือคนนมัสการก็ให้ยืนแค่นั้น 5억까지 그것도 택도 없더라. 그래서 아 이거 더블을 팍 올려버렸어. 10억. แล้วอาจารย์12 ล้าน14 ล้านเนี่ยมันไม่ได้เลยเลยก็ขึ้นมา2 เท่าประมาณ25 ล้านซื้อได้ไหม 그리고 그 추운 겨울에 건물들을 알아보려고 한국에는 그 부동산 정보에 대한 신문들이 있거든요. 그 신문을 보고 어디서 뭐 내놨더라 거기도 가고 그렇게 돌아다닌 거예요. 그 추운 날씨에. แล้วก็อากาศหนาวมากแต่ว่าที่เกาหลีนะครับเป็นหนังสือพิมพ์นะครับเกี่ยวกับตึกด้วยแล้วก็อันนี้ใครเท่าไหร่อาจารย์ก็ซื้อหนังสือพิมพ์แล้วก็ไปตึกนี้ตึกโน้นตึกนั้นไปมาอย่างนี้ 그래서 알았어요. 새로 신축하는 게 아니고 땅 사서 신축하는 게 아니라 헌 건물을 찾아다닌 것이거든. 헌
헌건물을 찾아도 최소한 15억은 있어야지만 헌건물을 매입할 수 있겠구나. 그걸 알은 거예요. อาจารย์รู้ว่าไม่ใช่ก่อสร้างใหม่ตึกใหม่นะครับตึกอยู่แล้วอันเก่านะครับ555นะครับสัก30 วิลาเนี่ยซื้อได้อย่างนี้เลย 근데 그 15억을 저한테 빌려줄 사람이 없어요. แต่ว่า30 วิลาเนี่ยกู้ตังค์ที่ไหน 은행에서도 안 빌려줘요. ธนาคารก็ไม่ให้กู้ 뭐 가진 게 있어야지 아무것도 없는데. เพราะว่าไม่มีอะไรอ่ะตรงจำนำด้วยใช่ไหมก็กู้ได้นะครับไม่มีอะไรเลย 그러고 이제 기도할 수밖에 없는 เพราะ 상황이었죠. ฉะนั้นอธิษฐานอย่างเดียว 그러고 있는 그 추운 겨울을 보내면서 어느 날 꿈을 꿨어요. ในหน้าหนาวนะครับเวลาอธิษฐานแบบนี้นะครับพระเจ้าให้ฝัน 한국말로 개꿈이 있고 하나님께서 보여주신 꿈이 있거든요. 한국말로 개꿈이 있고 하나님께서 보여주신 꿈이 있어요. เพราะฉะนั้นมีฝันนั้นมี2เวกนะครับเป็นหมาเหมือนไม่มีความหมายอะไรเลย หรือพระเจ้าให้ฝันมี2เวก 저는 그런 꿈을 여러 번 꿔봤기 때문에 그걸 하나님께서 주신 꿈이라는 걸 저는 분별할 수 있어요. อาจารย์ก็แยกกันได้นะครับอันนี้ฝันจากพระเจ้าหรือฝันเฉย 하나님께서 주시는 꿈은요 굉장히 생생합니다. ๆพระเจ้าให้ฝันนะครับมีชัดมากชัดเจนมากครับ 그리고 분위기가 굉장히 밝고 맑고 และ 깨끗합니다. ก็สว่างสะอาดด้วย 하나님께서 주신 꿈의 특징 중에 하나가 굉장히 분위기가 맑고 아주 평안하고 그리고 뭐랬죠 처음에 아주 생생하다고. 예. พระเจ้าให้ฝันนะครับเหมือนของจริงด้วยแล้วก็สะอาดด้วยชัดเจนด้วยแล้วก็สันติสุขมากสันติภาพด้วยอย่างนี้เลยอะครับ 그래도 그런 꿈을 꾼 거예요. วันนั้นฝันแบบนั้นเลย 꿈에 제가 교회를 가는데 ในฝันนะครับอาจารย์กำลังจะไปที่จะ 우리 교회를 간다고 생각하고 가는데 전혀 안 가봤던 길로 가는 거예요. 제가 꿈에. ก็อาจารย์คิดว่าไปที่จากอาจารย์นะครับเข้าไปแต่ว่าท่านมันแปลกประหลาดมากก็ไม่เคยทำแบบนั้น 주일날 예배 인도하기 위해서 교회를 가는데 제가 전혀 안 가봤던 낯선 길로 제가 교회를 가고 ใน 있어요. ฝันเนี่ยอาจารย์ไปนมัสการที่จากนะครับแต่ว่าท่านยังไม่เคยทำแบบนั้นนะครับโอ้แปลกมาก 그것도 천천히 걸어서 가는 게 아니라 숨이 넘어갈 만큼 헐레벌떡 뛰어가요. แต่ว่ามันเดินช้าๆไม่ใช่นะครับต้องวิ่งไปเพื่อหายใจไม่ออกขนาดนั้นนะครับวิ่งไปเลย 그 산길도 지났고 바닷가 우리 강릉 바다가 있거든요. 바닷길도 이렇게 지나서 이렇게 뛰어갔어요. ทางภูเขาด้วยทางไกลๆทะเลด้วยเพราะว่าที่กลางหนึ่งมีทะเลด้วย 두 가지 특징이 있죠. 전혀 안 가본 낯선 곳이 없고 또 하나는 굉장히 빨리 갔다. มีพิเศษ2อย่างใช่ไหมครับทางก็ไม่เคยไปแต่ว่าไปช้าๆไม่ใช่ครับว่าวิ่งไปด้วย 그래 교회 가서 이제 설교를 하려고 이렇게 섰어요. 예배드리 설교를 하려고. ในฝันนะครับ 섰어요. อยู่เวทีเทศนานะครับยืนอยู่ 근데 앞에 우리 교회 신자들이 아니에요. 한 20명쯤이 앉아 있는데 너무 남루하고 힘들어 보이고 가난해 보이고 병들어 보이고 그런 사람들이 20명 정도가 앉아 있는 거예요. คือในฝันนะครับมีสมาชิก20 กว่าคนนั่งอยู่ที่นั่นแต่ว่าไม่ใช่สมาชิกของอาจารย์นะครับแต่งตัวเหมือนโจรเลยแล้วก็เหมือนรู้สึกจะติดโรคด้วยแล้วก็ยังไม่คิดค่าหิ้วจะตายด้วยอย่างนี้มี20 กว่าคนนั่งอยู่ที่นั่น 그리고 그 사람 그 신자들과 저와의 거리가 너무 멀어요. แล้วสมาชิกกับอาจารย์ก็ห่างกันนู่นเลยนะ 저 이렇게 가깝게 만나지 않으면 한참 떨어져 있는 느낌이었어요. เราเนี่ยอยู่ใกล้ๆนางอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าสมาชิกนี่นะครับใกล้นู่นเลยนะ 그분들에게 설교를 하다가 이렇게 깼어요. แล้วอาจารย์เทศนากำลังเทศนาแล้วก็ตื่นได้ 근데 꿈이 웬만하면 해석이 되는데 그 꿈이 분명히 하나님이 주신 꿈이 맞는데 하나님 주신 꿈이 대부분 해석이 되는데 이 꿈은 제가 해석이 안 되는 거 도대체 내가 무슨 꿈을 꾼 거지? 무슨 그 의미인지 제가 해석이 안 된 거예요. ตื่นจากฝันแล้วทุกๆครั้งนะครับฝันก็ความหมายอะไรพระเจ้าตรัสกับผมอะไรก็เข้าใจได้ แต่ว่าฝันนี้นะก็ไม่เข้าใจ 분명히 하나님께서 보여주신 꿈은 맞는데 분명한데 제가 해석이 안 되니까 제가 잊어버렸어요. ฝันจากพระเจ้าจริงด้วย แต่ว่าคืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ใช้เวลาผ่านใช่ไหมครับลืม 그러다가 한 달쯤 있다가 한 달쯤이 지났는데 어떤 우리 같은 성결교회 같은 지역에 있는 성결교회 목사님으로부터 전화가 왔어요. แล้วผ่านมา1 เดือนแล้วเดี๋ยวอาจารย์คนอื่นนะครับลุงพี่อาจารย์ก็โทรหาอาจารย์ 지금 우리 강릉에 있는 우리 강릉에 있는 우리 교회
건물을 건축하신 목사님이에요. คนนี้อยากสร้างตึกที่คริสตจักรนะครับ 그 교회를 건축하면서 건축한 지가 별로 안 됐어요. 한 5년도 안 된 것 같은데 건축을 하면서 아까 말씀드렸죠. 신자들이 별로 많지도 않았었는데 그나마 많지도 않았던 신자들이 건축하면서 힘들고 상처받으니까 다 떠나버린 상황이에요. สร้างตึกเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันเหนื่อยใช่ไหมครับสมาชิกก็เหนื่อยแล้วก็เกือบทุกคนนะครับกระเจิงกระเจิงกลับบ้านกันหมดเลยไม่มาคริสตจักรเลย 남은 분들은 20명 정도가 남았는데 그 할머니들, 할아버지들 거의 노인들만 이제 20명 정도 남은 거예요. แล้วก็อีกเรือ20กว่าคนนะครับแต่ว่าคนแก่อย่างเดียวนะครับผมอายุ70ไป 제가 아까 꿈에서 봤다고 그랬죠. 20명 정도라고 그랬고 남노하고 병들어 있고 힘들어 보이는 사람들이 20명이 앉아 ก็ 있더라. อาจารย์ก็ได้ฝันนะครับเหมือน20กว่าคนแต่ว่าไม่มีแรงกินโลกอะไรนะครับจนๆอย่างนี้ 그 목사님이 다 그렇게 되니까 생활조차도 할 수 없을 만큼 힘이 들어지는 거예요. 교회 빚도 갚아야 되고 또 돈이 있어야 먹고 살 거 아니야? 그 너무 생활 전반이 다 힘들어진 거예요. ก็อาจารย์ที่จักรที่นั่นนะครับผู้ตังเยอะใช่ไหมครับเวลาก่อสร้างนะครับก็ขึ้นตังก็ไม่ได้แล้วก็ไม่มีสมาชิกเนี่ยอาจารย์ก็ไม่มีตังเหมือนกันแล้วก็กินข้าวก็ไม่ได้ลำบากจริง 그 목사님과 저와 그리고 그 일을 지금 이 일을 중개하는 또 다른 선배 목사님이 저한테 전화를 한 거예요. ๆแล้วพี่จักรตึ้งใหม่ก็อาจารย์หนึ่งคนแล้วก็อาจารย์เคนอยู่นี่แล้วก็ตรงกลางอีกคนหนึ่งอาจารย์อีกคนหนึ่งตรงกลางอาจารย์ก็โทรหาอาจารย์ 그분이 저를 전화를 하자마자 저한테 그러더라고요. 야, 김 목사, 너는 진짜 복받은 니은이다. 복받은 놈이다. 저한테 그 선배께서 이렇게 얘기하더라고요. 아, 무슨 말이에요? 무슨 복을 받았다는 얘기예요? 그랬어요. ลุงพี่อาจารย์ในตรงกลางก็โทรอาจารย์นะครับเธอเนี่ยได้ละโวยคนเต็มโลกเนี่ยนายชัดจังเลยอย่างนี้เลย 그리고 자초지종을 이야기하는데 แล้วก็อธิบายอาจารย์นะครับ 우리 교회랑 그 교회랑 합치자고 그 건축한 목사님이 제안을 했다는 거예요. อาจารย์ก่อสร้างคนนี้ก็ขอคริสตจักรอาจารย์คิมกับอาจารย์ก่อสร้างคนนี้นะครับรวมกันไหม 그분은 신자들이 없어서 너무 힘든 상황이고 저는 건물이 필요해서 고생하는 상황이었고 คนนี้ก็ไม่มีสมาชิกก็เหนื่อยแต่อาจารย์เนี่ยไม่มีตึกก็เหนื่อยใช่ไหม 대신 그 목사님께서 자신을 필리핀으로 파송해달라고 저한테 요청을 했고 แล้วคนนี้ก่อสร้างตึกอาจารย์บอกว่าขอส่งมิชชันนารีประเทศฟิลิปปินส์เลย 놀랍죠 여러분들. อัศจรรย์ไหม 하나님께서 제가 기도한 그대로 초자연적인 은혜로 저에게는 건축하신 분들은 이미 그 건물을 건축하신 분들은 고생하고 했겠지만 저에게는 초자연적인 은혜로 하나님께 저한테 주셨잖아요. พระเจ้าเนี่ยทำการอัศจรรย์ให้อาจารย์คิมนะครับเพราะว่าในฝันใช่ไหมอาจจะขออธิษฐานไม่อยากสักตึกแต่ว่าพระเจ้าให้ 지금은 ที่นี่อยู่แล้ว 하나님께서 얼마큼 놀랍게 구체적으로 역사를 하시려면 지금은 우리 교회 그 강릉에서 예배드리는 그 건물과 터가 값이 올라갔고 한 지금 한 30억 가까이 될 거예요. ตอนนี้นะครับพระเจ้าไว้วันเท่าไหร่รู้ไหมที่สถานที่ตึกสร้างที่ครั้งหนึ่งอันเดียวนะครับโมกก็ไม่แพงมากแล้วตอนนี้ประมาณ50-60 ล้านแล้ว 25년 전에 그 건물을 건축할 때는 15억 들었어요. เวลานั้นตึกนะครับประมาณ25 ล้านก่อสร้างตึก25 ล้านตอนนี้ก็2 เท่าแล้ว 제가 처음에 교회 알아볼 때 1억, 3억, 5억, 10억, 15억까지 갔다 그랬잖아요. อาจารย์ตอนแรกก็เช่าตึกจะซื้อตึกนะครับตอนแรกประมาณ2-3 ล้านไม่ได้5-6 ล้านไม่ได้15 ล้านก็ยังไม่ได้เลย 15억은 있어야지 교회를 지을 수 있겠구나 했는데 하나님께서는 15억 들여서 건축한 교회를 저한테 선물로 주셨어요. ก็ตอนแรกอาจจะคิดว่าประมาณ15-6 ล้านนะครับก็สร้างได้แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ใช้สักบาทนะครับแต่ว่าพระเจ้าให้ตึกเป็นนั้นเลย 그것을 또 시기에 질투한 분들이 사람 사는 세상이 다 그렇습니다. 시기 질투하고 방해한 사람들도 많이 있었어요. แต่จริงๆแล้วก็บางคนก็อิจฉาใช่ไหมครับแล้วก็มันดินทักกันเยอะ 그 건물을 자기가 뺏으려고 하는 사람도 있었고 แล้วก็บางอาจารย์นะครับอยากเอาเองอะไรอย่างเงี้ย 그런 얘기들을 다 하려면 한참 길어서 그거 다 생략할게요. เรื่องเป็นก็ยาวเกินไปนะครับแค่นี้ก็จบ 하여튼 그 일이 실행되면서 하나님께 많이 간절하고 기도하고 그렇게 하면서 그 은혜를 받았어요. ก็
เจ้าเนี่ยมันสุดที่สุดขอสุดที่สุดใจด้วยและขอพระเจ้าให้พระคุณพระเจ้าให้ขนาดนั้นนะครับ 그 은혜를 받고 교회가 이제 우리가 이전해서 예배를 드렸을 때 그 첫 예배의 감격이 어땠을까? แล้วได้รับพระคุณขนาดนั้นนะครับแล้วก็นมัสการตื่นใหม่ครั้งแรกความรู้สึกยังไงรู้ไหม 저는 그때 하나님께서 모세에게 주신 말씀이 가장 먼저 생각났어요. แล้วอาจารย์คิดออกว่าพระเจ้าให้ตรัสกับโมเสสนะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบนั้น 예배를 드리는데 가장 먼저 생각한 말씀이 생각난 말씀이 그 เว 말씀이에요. ลานมัสการที่แรกนะครับขึ้นมาเกี่ยวกับโมเสสครับ 너가 짓지 아니한 집을 질 것이며 เขาก็ไม่สั่งกันแต่พระเจ้าให้ 너가 파지 아니한 우물을 줄 것이고 บ่อน้ำไม่ทำเองแต่ว่าให้บ่อน้ำให้ 너가 채우지 아니한 양식을 내가 줄 거다. อะไรก็คงกี่เนี่ยไม่แก่ตัวเองนะครับแต่เจ็บอยู่แล้ว 저는 그 얘기가 출애굽한 이스라엘 백성들이 가나안 땅에 들어가서 그때 옛날 얘기 그런 얘기인 줄만 알았어요. 근데 제가 그걸 직접 경험했잖아요. อาจารย์ตอนแรกคิดว่าเป็นอพยพคนอิสราเอลนะครับไปคานาอันก็พระเจ้าให้เตรียมไว้แบบนี้เหมือนเรื่องเก้าแบบนี้นะครับแต่ว่าสำหรับชีวิตอาจารย์นะครับอันก็คงจริงขึ้นมาด้วย 그날 첫 번째 드렸던 그 예배가 감격이 어땠겠습니까? เวลานั้นนมัสการครั้งแรกจึงใหม่นะครับความรู้สึกยังไงคิดออกได้ไหม 그것을 새 노래라고 하는 거예요. อันนี้เป็นเรื่องเพลงใหม่ 그 감격으로 하나님께 노래하는 거. ความซึ้งขนาดนั้นนะครับนมัสการนะครับเลี้ยวกับเพลงใหม่สารสัมพันธ์ 내가 무엇을 해갖고 내가 뭘 열심히 해서 얻어내고 그런 게 아니에요. เราทำนี่ทำโน้นแค่ทำงานแล้วก็หาเก็บอันนี้ไม่ใช่ 하나님께서 행하시는 것을 받는 거예요. พระเจ้าเนี่ยทำให้แล้วก็ได้รับ 하나님께서 주시는 걸 받는 거예요. พระเจ้าให้แล้วก็เราก็ได้รับเลย 하나님께서 고쳐주시니까 치유받는 พ 거예요. ระเจ้ารักษาแล้วก็เราก็รักษาได้ 하나님께서 상처를 만져주시니까 강건해지는 거예요. พระเจ้าจับแผลนะครับเราก็แข็งแกร่ง 하나님께서 지혜를 주시니까 명철해지는 거예요. พระเจ้าให้สติปัญญาเราก็รู้หมด 예수님께서 십자가로 우리를 구원해 주셨기 때문에 지옥 갈 인생들이 천국 가게 된 거예요. พระเจ้าคงไว้ในการทุกเรื่องได้เราก็ทุกๆคนต้องนรกแต่ใหญ่ไปสวรรค์ 하나님의 이 모든 은혜를 받을 수 있는 문이 예수님의 십자가가 된 거예요. ได้รับพระคุณทุกอย่างทุกคนนะครับปัตตุเป็นใครนะครับเป็นพระเยซู 내가 뭘 하고 내가 뭘 감정을 짜내고 이런 것이 아니라 하나님께서 나에게 행하신 일들이 너무 크고 놀랍고 감격이기 때문에 하나님을 예배하는 거예요. 이것이 새 노래예요. เราทำนี่ทำโน้นทำมาโนเองก็ไม่ใช่นะครับพระเจ้าให้ทำเราแล้วก็ดีใจความซึ้งแล้วก็นมัสการสุดจิตสุดใจแล้วก็เพลงใหม่นมัสการ 너가 물 가운데 지날 때 물이 너를 침몰하지 못할 것이고 คำแนะนำลึกๆก็ไม่จมน้ 하나님께서 건져 주실 것이기 ำพระ 때문에 เจ้ายกขึ้นเลย 내가 불을 지날 때도 불이 너를 태우지 못할 것이고 ทานความนะครับไม่ไหม้ครับ 하나님께서 덮어 주실 것이기 พระเจ้า 때문에 ปกคุ้มเลย 이 은혜 받은 자가 하나님께 노래하는 것이 예배고 새 노래의 찬양이에요. ได้รับพระคุณขนาดคนนั้นนะครับนมัสการเดียวก็เพลงใหม่สรรเสริญพระเจ้าครับ 어떤 사람에게 하나님께서 이 은혜를 주신다고요? เป็นคนไหนพระเจ้าให้พระคุณเป็นนั้นหรอครับ 하나님을 간절히 원하는 사람. สุดจิตใจขอพระเจ้าคนนั้นนะครับ 은혜 주셨고 축복 주셨는데 딴짓하지 않고 여전히 하나님만 예배하는 사람. ได้รับพระคุณได้รับบุญผลได้รับมั่งมีเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ใช่ที่นี่ไปนะครับโยโตมากกว่าคนนั้นนะครับพระเจ้าให้พระคุณพระเจ้า 그럼 하나님께서 우리 강릉에 우리 건물을 주신 그 시작이 어떻게 됐다고요? พระเจ้าตอนแรกให้ตึกอาจารย์คืออะไรนะครับ 첫 번째 제가 하나님을 믿는 믿음의 고백이에요. เพราะว่าเขาสารภาพความเชื่อต่อพระเจ้า 필요하면 하나님은 초자연적인 능력으로 주실 거다. อาจารย์เชื่อว่าต้องการตึกนะพระเจ้าให้เลย 하나님을 믿는 믿음. เชื่อพระเจ้าความเชื่อแบบนี้ 내 하나님은 못할 것이 없으신 전능하신 하나님이시다. พระเจ้าผู้เป็นนะทำได้ทุกอย่างทุกสิ่งเลย 구하는 자에게나 찾는 자에게 하나님은 선하시다. พระเจ้าทรงเส้นดีว่าคนคอหรือคนห้าต้องรับพระเจ้าและพระเจ้าเส้นดี 네, 이렇게 한번 이렇게 박수로 영광 한번 올려드리십시오. และต้องพูด 첫 번째, 제가 하나님을 믿는, 정말 단순하게 믿는 하나님은 주실 거야 필요하는 그 믿음이에요. ก็อาจารย์เชื่อเส้นปื้นมากนะครับพระเจ้าต้องการแล้วต้องให้ลูกของพระเจ้า 두 번째는 어떤 이유 때문에 그랬다고요? ที่สองคืออะไรนะครับ 하나님 저한테 건물 주시면 제가 강릉에서 이런 거 하겠습니다. พระเจ้าอาจารย์สารภาพว่าพระ
เจ้าให้ตึกนะครับเราก็อุโยมทั้งฟูขนาดนะครับอย่างนี้ 제가 그 강릉에 있는 그 성결교회 연합 있으니까 목사님과 같이 연합 행사들 교회들이 연합해서 뭘 할 때가 있거든요. ที่ครั้งนึงนะครับมีคริสตจักรหลายที่เช่นกับบางกิจการนะครับรวมใจทั้งคริสตจักรนะครับ 최근에도 그런 일을 한 가지 지금 추진한 일이 있었어요. เดี๋ยวไม่นานนะครับรวมโบสถ์ทุกที่นะครับรวมกิจกรรม 그럼 돈이 필요하고 재정이 예산이 이제 필요한 상황이잖아요. เพราะฉะนั้นต้องมีเงินด้วยใช่ไหมครับ 그 예산을 짜는데 그 지출하는 것에 예산을 짜는데 그 행사라는 그 교회에 빌린 가격을 얼마를 이렇게 책정을 했어요. 100만 원 가량을 책정을 했어요. แล้วทุกกิจการเช่นกันใช่ไหมครับกิจการนี้ประมาณหมด3-4 หมื่น2-3 หมื่นอะไรกันแล้วแต่กิจการนะครับ 저는 그 일이 너무도 생소했어요. เวลาท่านอาจารย์เนี่ยมันไม่เคยชินแบบนั้นนะครับ 그 목사님과 얘기해보면서 얘기하다 보니까 제가 잊어버렸던 것을 다시 생각나는 게 원래 다 그랬다는 거 알았는데 제가 잊어버렸다가 다시 생각난 게 목사님들의 교회를 빌리면 모든 교회들은 다 렌트비를 내야 된다고. อาจารย์เนี่ยมันไม่เคยคิดแบบนั้นนะครับบางกิจการมาหากิจการอื่นใช่ไหมครับตรงค่าเช่าให้กิจการโบสถ์ที่นั่นนะครับ 저는 근데 우리 안디옥교회 하나님께서 그 건물 주신 다음에 그 누구가 우리 교회를 쓰더라도 우리 교회 말고 누구가 쓰더라도 겨울에 그 난방비 들어가고 지금 이렇게 전기세 에이콘 들어가고 그러잖아요. 누구가 쓰더라도 저는 렌트비를 받아본 적이 없어요. สำหรับอาจารย์กับกิจการครั้งหนึ่งนะครับโบสถ์ไหนก็ได้มาหาอาจารย์ขอราคาขอยืมนะครับไม่เคยได้รับสักบาทนะครับ 그것도 뭐 1년에 한 번 정도 그렇게 한 게 아니에요. 여러 번 자주 합니다. 그래도 저는 한 번도 렌트비를 받아본 적도 없고 밥도 우리 교회 신자들이 그냥 다 해줘서 다 먹여줍니다. 그냥. แล้วไม่ใช่ปีละครั้งไม่ใช่นะครับปีละ10 ครั้ง20 ครั้งหลายครั้งนะครับแต่ว่าเราอาจารย์นะครับไม่เคยรับสักบาทแล้วก็สมาชิกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามาให้ฟรีด้วย 어저께도 말씀드렸잖아요. 우리 교회 신자들은 교회에서 무슨 일 한다고 재정 교회에서 요구하지 않는다고. อาจารย์กิมวันเทศนาแล้วนะครับที่กิจกรรมที่คริสตจักรนะครับไม่ใช่ต่างจากคริสตจักรเนี่ยทุกคนก็เช่นกันสมาชิกก็เช่นกัน 저는 그걸 가르쳐 본 적이 한마디도 그렇게 하라고 말해 본 적이 없어요. อาจารย์ไม่เคยสอนไม่เคยพูดนะ 근데 이분들은 그런 일이 생기면 자기들끼리 전 몰라. 자기들끼리 돈을 모아가지고 그 재정을 다 충당을 해요. แต่อาจารย์ก็ไม่รู้นะครับถ้ามีกิจกรรมอย่างนี้กิจกรรมตั้งแบบนี้นะครับเราก็มีประชุมการสมาชิกกันเองแล้วก็เช็คกันเก็บตังค์แล้วก็ใช้ตังค์ 100명이 여기 오면은 일주일 동안 집회하면은 100명이면 77번 그리고 하루 3끼 그러면 돈이 꽤 든단 말이에요. 그 돈까지도 이분들이 알아서 다 감당을 해요. ถ้าสมมติว่า100 คนมาหาคริสตจักรใช่ไหมครับวันละนมัสการด้วยแล้วก็วันละ3 มื้อนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต่างใช้ตังค์เยอะแต่ว่าไม่ใช่ข้อจากโบสถ์นะครับสมาชิกกันก็เช็คกันแล้วก็ให้ดูแลลูกค้าครับ 왜 그럴까요? ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ 은혜 받는 제가 있으니까 같은 은혜를 누리는 거예요. เพราะว่าอาจารย์ได้รับพระคุณเป็นนะครับโรยไปสมาชิกด้วย 은혜를 받으니까 하나님께 감사해서 예배드리고 헌신하는 거죠. ได้รับพระคุณเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ดูแลพี่น้องได้ 코로나 3년 때에도 3년 동안도 우리 교회는 항상 예배드리시 예배를 드렸어요. ในโควิดให้ใน3 ปีนะครับเหมือนนมัสการก็เหมือนเดิมครับไม่ใช่หยุดนมัสการ 매일 새벽 예배 드리고 ตอนตีนมัสการ 하루 2번씩 또 모여서 예배 วัน 드리고 ละ2 รอบนมัสการ 주일날 또 하루 종일 이렇게 예배 วัน 드리고 ละที่ทั้งวันก็นมัสการ 한국이라고 하면 다른 상황이 아니었어요. 한국도 굉장히 핍박당했어요. ก็ที่เกาหลีก็สถานการณ์เหมือนกันนะครับรัฐบาลก็โดนตลอด 하나님께 말씀드렸죠. 하나님 이 건물 주시면 하나님께 이런 것들을 하겠다고. อาจารย์ก็เวลาที่ท่านก็บอกแล้วใช่ไหมครับพระเจ้าให้ติ้งนะครับเราก็งานฟุ้งๆไม่อยู่นะครับนมัสการไม่อยู่ตลอด 왜 하나님이 건물 주셨을까요? พระเจ้าทำไมให้ตึกล่ะครับ 예배 잘 드리라고. นมัสการดีๆเลย 밖에서 예배 드리는 것보다 여기서 예배 드리는 것도 집중도 잘 되고 그러잖아요. เพราะว่าข้างนอกนมัสการกับข้างในตึกนมัสการอันไหนดีกว่ากัน 밖에서 예배 드리면 더워서 어떻게 예배 ข้าง 드려요? นอกนมัสการร้อนจะตายใช่ไหมครับ 예배 잘 드리라고 이 건물 주신 거 아니에요? ทำไมพระเจ้าให้ตึกเป็นนี้เลยครับนมัสการสุดจิตสุดใจเลย 구약에서부터 신약까지 모든 건물은 하나님을 예배하기 위해서 하나님께서 주신 거예요. ตั้งแต่
พระคัมภีร์เก่าแต่พระคัมภีร์ใหม่จนถึงวันนี้นะครับพระเจ้าให้ตึกทำไมล่ะครับให้นมัสการได้สุดที่สุด 조금만 그리고 조심스럽게 표현하자면 하나님께서는 제가 그렇게 예배 드릴 줄 알기 때문에 건물을 주신 거예요. แล้วทำไมให้ตึกฟรีอาจารย์อย่างนี้รู้ไหมพระเจ้ารู้ว่านิสัยอาจารย์พระเจ้าให้ตึกนะครับคนนี้เวลาคุยอธิษฐานอาจารย์ต้องทำแบบนั้นพระเจ้ารู้แล้วก็ให้ตึก 코로나 때 주일 예배를 딱 한 번 못 드린 적이 있었어요. เวลาวันโควิดนะครับวันอาทิตย์นมัสการกันครั้งเดียวก็ 두 번을 못 드렸어요. 두 번 못 ประมาณ 드렸어요. 2 อาทิตย์นะครับนมัสการไม่ได้ก็มี 한 번은 우리가 그 공무원들한테 계속 찾아와서 뭐라고 그래서 무마시키고 넘어갔는데 그 공무원이 사진을 다 찍어갖고 이번만은 안 된다고 그래가지고 우리 교회가 이제 벌금을 내고 열흘 동안 운영 정지를 당했어요. แล้วรัฐบาลมานะครับเวลารวมที่ไหนก็ได้ครับมาไทยหรือในของค่าปรับใช่ไหมครับแต่ว่าคิดจากเรานะครับนมัสการอยู่แต่ค่าราชการก็มาแล้วก็ไทยโลกค่าปรับแล้วก็10 วันนะครับห้ามเปิดคริสตจักรเป็นนั้น 열흘 동안에 이 건물에 들어오면 안 되는 거예요. แล้วก็ภายใน10 วันนะครับห้ามเข้ามาตึกด้วย 그래서 저는 그 열흘 동안 교인들을 집을 신방을 했어요. แล้วภายใน10 วันนะครับอาจารย์เยี่ยมบ้านสมาชิกโบสถ์ทุกๆบ้าน 이 사람들이 예배 드리고 싶으니까 어느 집에 가서 예배 드린다고 그러면 다 몰려와 집에서 그러니까 20명, 30명이 막 교역들이 모여서 예배를 드린 거예요. แล้วสมาชิกยักษ์นมัสการนะครับไปอาจารย์บ้านไหนคุยกันคนตามไป20-30 คนนะครับที่บ้านที่หน้าแล้วก็นมัสการทุกๆวันด้วย 그렇게 예배 드리니까 또 굉장히 행복하더라고요. นมัสการแบบนี้ก็มีความสุขสันติสุขมาก 또 동네 사람, 주변 사람들이 그래요. 저것들은 코로나 때 모인다고 사람들 부적부적하니까 막 욕도 많이 먹었어요. ก็บ้านเนี่ยบ้านข้างๆกับด่าเลยในโควิดรวมทั้งหมายใหญ่ก็ด่ากัน 문제는 주일날이잖아요. 주일날 들어오시 예배 드려야 되는. ปัญหาคือวันอาทิตย์ 그래서 우리 교회 질서아니면 간주하는 질서아니 신나라고 하죠. ก็มาคณะโยมโกนะครับเป็นเล่นเปียโนใช่ไหมครับเวลาดีใจมากนมัสการใช่ไหม 얼마나 행복해서 치는지 선이 2번 빠졌어요. เวลาเต้นเปียโนใช่ไหมครับแซงเนี่ยอก2 โลแล้ว 그런지도 모르고 신나요, 진짜. แต่ไม่รู้เรื่องนะครับเต้นนมัสการสารสนครับ 두 분이 자매예요. เป็น2 คนเป็นพี่น้องกันนะครับ 어저께 그 갑상선 들어갔다고 얘기했던 자매가 언니고 เมื่อวานอาจารย์เทศนาเกี่ยวกับไทรอยด์ใช่ไหมครับผู้หญิงคนนี้ก็เล่นเปียโนเนี่ยพี่น้องกัน 저분들의 어머니께서 식당을 아주 크게 세웠어요. แม่คนนี้นะครับมีร้านอาหารก็ใหญ่มาก 한국의 그 통들은 한 번씩 다 지나갈 만큼 다녀갈 만큼 아주 유명한 식당이에요. ที่เกาหลีนะครับมีชื่อเสียงคนไหนก็ได้นะครับต้องผ่านที่ร้านอาหารคนนั้นเลย 근데 행복하게 그 식당이 산속에 있거든. เวลานั้นเราใช้อาหารร้านอาหารนะครับแล้วก็เข้าไปให้ป้อนให้ฟรีแล้วก็สมาชิกทุกๆคนนะครับเข้าไปที่นั่นก็นมัสการเต็มที่ 거기다가 또 옆에 한 건물은 안 쓰는 건물이 또 하나가 있었어. เพราะว่าเป็นตึ้งใหม่แต่ยังไม่ใช่นะครับ 주일날 전부 거기로 이동해가지고 주일날은 그 식당에서 วัน 같이 อาทิตย์ 예배. สมาชิกนะครับย้ายไปประมาณ40 นาทีที่ร้านอาหารนะครับแล้วก็ตั้งแล้วก็นมัสการเต็มที่เลย 딱 한 번 예배를 못 드린 적이 있었어요. แล้วอีกครั้งนะครับนมัสการไม่ได้ก็ครั้งเดียว 계속 이렇게 모이니까 괜찮을 줄 알았는데 코로나가 끝날 시점에 1월 달이죠. 2월인가 3월인가 종료된 걸로 알고 있는데 1월에 코로나가 우리 전염돼가지고 교인들이 전부 다 코로나에 감염이 됐어요. แล้วเวลาโควิดก็ดังมากใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่ามกรานะครับต้นมกรานะครับเกือบทุกคนในสมาชิกติดโควิดเลย 그때 마귀 정부의 표적이 교회들이었거든. เพราะว่าเวลานั้นนะครับไม่มาสตันจุดเราสามารถไปคิดจากใช่ไห 그 ม 어떤 교회에서 예배드리다 코로나가 발발했다. 그럼 그 교회는 표적이 돼갖고 아주 온 세상의 지탄을 다 받게 만들어버려. แล้วบางคิดจังนะครับนมัสการรวมใจกันเช่นกันติดโควิดถ้ารู้นะครับดูเข้าอกดังๆเลยแล้วก็โดนด่าคิดจังหมดเลย 그동안 다 괜찮았다가 갑자기 코로나가 한두 사람 걸리다 보니까 같이 예배드리니까 다 전염이 돼버린 거야. ก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่ามี2-3 คนเนี่ยติดโควิดมารวมใจนมัสการใช่ไหมครับเกือบทุกคนเนี่ยติดเลย 근데 표적이 교회이기 때문에 이걸 병원에 갈 수도 없고 보건소도 갈 수도 없고 그냥 우리끼리 견딘 거예요.
แต่ว่าเวลาเราก็ไปหาโรงพยาบาลก็ไม่ได้เพราะว่าถ้ารู้นะโทษมาจากกินมาจากไหนแล้วเราก็พูดไม่ได้เลยก็อดทนหน่อยอ่ะกินยาก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลแม่ก็ทุกๆอดทน 신자 중에 의사가 있고 간호사가 있어가지고 그들이 제공해주는 그 약 좀 먹고 그런 정도이지 병원을 가거나 어딜 가거나 우린 그럴 수가 없었어요. ไปโรงพยาบาลก็ทั่วก็ไม่ได้แต่ว่าที่สมาชิกนะครับเป็นพยาบาลก็มีคุณหมอก็มีใช่ไหมครับยาเอามากินแค่นิดๆเฉย 코로나 2주를 제가 알았는데 진짜 죽을 듯이 아프더라고요. ๆประมาณโดนสมาชิกนะครับอาจจะความรู้สึกว่าโรคเป็นกัน 이러다가 정말 죽겠구나 하는 정도로 아프더라고요. 먹지도 못하고. ปวดเจ็บขนาดนั้นนะครับตายแน่ๆคิดเป็นกัน 그래서 이제 교인들이 모일 수가 없었죠. 그때 저 혼자만 주일날 혼자 교회 올라와가지고 저 혼자만 그 예배 드렸던 기억이 나요. สมาชิกก็เข้ามาพี่แจ็คไม่ได้เพราะว่าติดโรคโควิดอยู่บ้านเนี่ยอย่างนี้อาจารย์คนเดียวเนี่ยเข้าไปพี่แจ็คก็นมัสการ 하나님께서 우리에게 요구하시는 것은 예배자예요. พระเจ้าต้องการจากพวกเราคืออะไรเป็นนมัสการ 그것도 형식적으로 사람만 있는 그런 예배가 아니라 영과 진리로 영이신 성령님, 진리이신 예수님, 영이신 예수님, 진리이신 예수님이 여기에 임재하시는 예배, 그 예배 받기를 원하시는 거예요. นมัสการเฉยๆก็ไม่ได้กับมนุษย์อย่างเดียวก็นมัสการไม่ได้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้องพระเจ้าอยู่สถิตกับเราและก็จริงใจและความจริงนมัสการพระเจ้าอยากได้รับนมัสการแบบนั้นเลยนะครับ 어떤 사람에게 그 예배를 받고 싶어서 영과 진리로 하나님께서 우리에게 임하신다고요? คนไหนเนี่ยพระเจ้าได้รับสารสนนะครับ 십자가 붙들고 내 죄 용서해 주신 하나님께 감격해서 회개하고 울었던 그 감격을 아는 사람의 예배. ต้องความรู้ว่าจำไว้กันแค่นะครับพระเยซูแทงใจความรอดให้เราและความซึ่งสารภาพบาปแล้วกลับใจด้วยคนเป็นนั้นนะครับพระเจ้าจากคนนี้นะครับได้รับสารสน 믿음이 열림을 해서 믿음이 점점 자라서 하나님은 못할 것이 없으셔. 기도하면 답답해 주셔. 이 믿음 가지고 하나님의 구원을 체험한 자의 예배. ขอความเชื่อแข็งๆด้วยแล้วก็เราข้ออะไรก็ได้พระเจ้าคำตอบโดยความเชื่อนมัสการแบบนี้นะครับพระเจ้าได้รับ 그리고 그 은혜를 받고 나서 나 은혜 받으니까 참 행복하고 좋다 그러고 배운 먹덕하고 뒤돌아서서 하나님의 은혜 까먹고 그런 자들이 아니라 제가 말씀드렸죠. 은혜 받으니까 헌신을 한다. อาจารย์บอกเร็วนะครับได้รับพระคุณแล้วก็ดีใจมากกลับบ้านก็ลืมไปหมดเลยคนนี้ไม่ใช่นะครับได้รับพระคุณแล้วสุดจิตสุดใจสัตย์ซื่อตรงกับพระเจ้าคนนั้นนะครับนมัสการคนนี้เป็นพระเจ้าได้รับ 제가 말씀드렸어요. 목숨 걸고 저는 코로나 때 예배 드렸다. อาจารย์เมื่อกี้บอกเลยนะทั้งงบถวายชีวิตเลยก็นมัสการเลย 공무원하고 제가 대면하면서 나 잡아가라고 그래서 예배 드릴 거라고 제가 그랬어요. แล้วอาจารย์ก็เวลาโควิดก็ข้าราชการมาอาจารย์บอกว่าโดนจับเลยผมก็ไม่อยู่นมัสการ 하나님께서는 내가 뭐 자기 의로 그런 거 아니에요. 나를 구원해 주신 하나님의 은혜에 대한 그 감격을 저는 알고 그리고 이 은혜가 마귀한테 뺏기고 싶지가 않아 저는. อาจารย์ก็รู้แล้วนะครับไม่ใช่ความชอบธรรมเองพูดเป็นนี้ไม่ใช่นะครับได้รับพระคุณแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ารักเรามากๆเนี่ยไม่อยากอยู่นมัสการแล้วก็ต่อสู้กับข้าราชการแบบนั้น 성령으로 임하시는 내 주님과 멀어지지 않고 어떻게 하면 더 가까이 더 나갈 수 있을까? 저는 그런 마음이에요. ไม่อยากห่างกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับอยากสติกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็พูดเป็นนี้ 여러분들도 그런 믿음의 예배자들 되시길 축복합니다. พี่น้องทุกๆคนนะครับความเชื่อแบบนี้กับผู้นมัสการแบบนี้เลยนะครับ 그 다음에 이제 헌신이 오는 거죠. เดี๋ยวสัตย์ซื่อตรงกับพระเจ้า 예배를 드린다라는 것의 영어 단어가 워십도 있고 서비스, 서브도 있어요. นมัสการภาษาอังกฤษว่ามีสองเป็นนะครับ worship แล้ว service 워십은 하나님을 경배하는 우리 이렇게 찬양하면서 손 들고 찬양하고 박수 치고 노래하고 이게 워십이에요. worship แปลว่ายกมือนมัสการยกย่องพระนามพระเจ้าอย่างนี้เลยนะครับ 서브는 서비스예요. service คือ 봉사하는 อะไรนะครับ 충성하는 거예요. สา
사스 트롱 내 삶과 몸 바쳐서 하나님께 목숨 걸고 충성하는 것. ทั้งชีวิตก็มอบถวายพระเจ้าและก็ปฏิบัติตามพระเจ้า 하나님께서 그런 섬김과 그런 예배를 받기를 พ 원하십니다. ระเจ้าอยากได้ลำนมัสการแบบนี้กับสัสตรงแบบนี้เลย 그럴 때 어떻게 하신다고? 하나님께서 우리에게 오신다고요. ก็เลยเวลานั้นอย่างนี้เลยนะครับพระเจ้าเสด็จมา 성령께서 오셔서 좋은 것을 주세요. พระวิญญาณบริสุทธิ์จ้องเราให้ของดีให้เรานะครับ 우리에게 필요한 것들을 주세요. เราต้องการอะไรพระเจ้าคำโต้ให้เลย 그 감격 때문에 하나님만 더 예배하고. ดีใจความซึ้งอย่างนี้นะครับเรานมัสการเพิ่มเติมโตไปตลอด 그래서 예수님께서 아주 유명한 말씀, 모든 사람이 다 아는 유명한 말씀을 하신 것이 있어요. แล้วพระเยซูตรัสแล้วทุกๆฐานนะครับ 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. ขอแผ่นดินสวรรค์ก่อน 쉽게 말하면 하나님을 먼저 구해라. พูดง่ายๆก็ขอพระเจ้าก่อน 하나님만 최우선순위가 되라. พระเจ้าระดับหนึ่งก่อน 그럼 이 모든 것을 너희에게 더해 주시리라. อีกเรื่องนะครับที่มาอัตโนมัติเลย 아멘입니까? ไม่ไหมครับ 아무한테나 모든 걸 주신다는 게 아니에요. ใครก็ได้ให้อัตโนมัติมาไม่ใช่นะ 하나님만 최우선순위가 되고 พระเจ้ายกผู้เดียว 하나님의 나라에 충성하고 하나님의 나라의 일들을 감당하기 위해서 필요한 재정, 무엇을 하기 위해서는 돈이 필요할 것 아니야? 그 필요한 재정을 하나님이 더해 주신다는 거예요. ก็แผ่นดินสวรรค์เนี่ยเราก็กว้างไปต้องมีเงินต้องใช้เงินใช่ไหมครับเวลานั้นพระเจ้าเพิ่มเติมให้มันมีแรงเงินเลย 여러분 제가 아까 건물 준 이야기를 간증했는데 เมื่อกี้อาจารย์ความพยายามเกี่ยวกับได้รับเตือนใช่ไหม 그건 가장 큰 일을 간증한 것이고 얼마나 그 많은 일들을 경험했을까요? อันนี้ความพยายามแค่นิดเดียวเองนะครับมีอะไรก็เยอะแยะมากมาย 김진애 선교사님과 제 선교사님들도 목사님도 다 경험한 일들일 거예요. ก็อาจารย์ทีมและมิชชันนารีทุกๆทางก็ได้รับเหมือนกัน 하나님의 나라를 추구했더니 그 나라에 필요한 것들을 하나님이 채워주시고 เราตั้งใจจะแผ่นดินสวรรค์ในพระองค์ใช่ไหมครับและก็อีกเรื่องนะครับพระเจ้าให้เติมตลอดนะครับ 너무 감격하는 거예요. โอ้ดีใจมาก 그러니까 우리 교회 강릉에 있는 우리 교회 건물 렌트비 같은 거 받아본 적이 없어. 오는 사람 예배드리겠다고 오기는 사람 다 밥 먹여주고 다 숨겨주고. เพราะฉะนั้นใช้ตึกครั้งหนึ่งโบสถ์ครั้งหนึ่งนะครับไม่เคยค่าเช่านะครับให้ฟรีแล้วก็สมาชิกธรรมให้ฟรีด้วย 그렇게 충성하니까 하나님께서 예배 때마다 성령과 말씀으로 이렇게 임재해 ซา 주시고 สตรงเป็นนะครับนมัสการเมื่อไหร่ก็ได้ข้างในก็ได้พระวิญญาณบริสุทธิ์จ้องในพระคุณเต็มโลกตลอด 전능하신 왕이신 하나님 우리에게 오시니까 너희에게 좋은 것을 주시지 않겠느냐. กษัตริย์กษัตริย์นะครับพระเจ้าทำได้ทุกอย่างทุกสิ่งแสดงมาพวกเรานะครับของดีให้เราเต็มโลกตลอดไป 방콕 시장만 와도 혜택을 받는다고. แค่นายกกรุงเทพมาเนี่ยเราพูดได้มีอะไรก็ทำใหญ่มีซ่อมใหม่เยอะแยะมากมายใช่ไหม 왕의 왕이신 하나님이 우리에게 오시는데 좋은 것을 주시지 ก 않겠느냐. ษัตริย์กษัตริย์แสดงมาเราเนี่ย 어떤 เทียบ 사람에게 กันได้ไหมเนี่ย 어떤 사람에게 믿음의 사람이 คนเป็นอะไรครับคนความเชื่อ 미치도록 하나님만 예배하고 섬기는 사람이 จนถึงบ้าเนี่ยสุดจิตสุดใจปฏิบัติตาม 또록 충성하는 사람. ขอหมกถวายทั้งชีวิตคนนั้น 하나님 우리 중심을 다 아세요. พระเจ้ารู้เนี่ยต้องการเราคืออะไร 너가 정말 그럴 사람이란 거 하나님이 아세요. ชอบเป็นจริงหรือเปล่าพระเจ้ารู้แล้ว 그리고 하나님께서 이 좋은 것들을 주시지 않겠느냐 말씀해 주시고 พระเจ้าตรัสคงเส้นดีให้คนนั้น 그 예배자들 되기를 축복합니다. ผู้นมัสการต้องการต้องคนเป็นนั้นด้วยนะครับ 그 워시퍼들 되길 바랍니다. และก็เป็นสารสัมพระเจ้ายกย่องพระเจ้าพระนาม 그 นะครับ 서비스하는 자들 และ 되십시오. ก็สรรเสริญตรงกับพระเจ้าด้วยนะครับ 하나님은 악덕 기업주가 아니에요. พระเจ้าไม่ใช่นิสัยไม่ดีนะครับ 하나님은 종을 막 부려먹는 사람이 พระ 아니에요. เจ้านี่ก็ทำคนนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ 충분히 채워주시고 행복하게 하셔서 하나님 충성하게 하시는 พระเจ้าให้ก่อนแล้วก็ทำนี้นะอย่างนี้เลยนะครับ 그렇게 방콕에 있는 이 어느 교회지? รวมใจ 루엄자의 교회 신자들, 목사님들, 그런 예배자들, 그런 믿음의 사람들 되어 하나님의 은혜가 이 모임 안에 가득 채워지기를 주의로 축복합니다. สัทธารวมใจที่จะนี้นะครับมวลเป็นนั่นเลยนะครับพระเจ้าสถิตกับอยู่นี้แล้วก็พระคุณเต็มโลกตลอดแล้วก็พี่น้องก็ได้รับรักพระองค์สัตย์ซื่อตรงกับจนถึงบอกถวายจนถึงเวลาจบเวลาชีวิตนะครับแล้วก็พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ 우리 하나님께 영광의 박수를. ตบมือด้วย 아멘! 할렐루야! 우리 하나님께 예배하고 기도하십시오. แล้วก็สารสนต้องไปนะครับแล้วก็นมัสการต้องไป
ต้อนรับเข้านะครับ 고개 들어 주를 맞이해 찾아합시다. โยมมัวของท่านนะครับ 고개 들어 주를 맞이해 엎드리어 경배하며 목사님께 잠깐 여쭤봤더니 여기는 헌금을 설교 끝나고 헌금 방울지를 돌린다고 그랬어요. 지금 헌금 내게 할까요? ค่ะก็เห็นบอกว่าจะต้องดู 앉아 계신가 헌금들 준비하시고 그렇게 할까요? 네, 그럼 헌금위원들 헌금 이렇게 방울 돌리십시오. ขอเชิญนะคะผู้เตรียมถวายทรัพย์นะคะ 예. 여기부터. 항한 찬양으로 사망의 வாழ்개 고개 들어 주를 맞이해 고개 들어 주를
감격하는 믿음 되기를 원합니다. และเรามีความเชื่อที่เราจะมีความซาบซึ้งมีความประทับใจโดนใจในบนไม้กางเขนที่พระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนเรา 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 하지 못한다 말씀하셨습니다. พระองค์ได้ตรัสแล้วว่าถ้าปราศจากความเชื่อจะเป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้าไม่ได้เลย 그래서 우리들의 믿음이 하나님을 기쁘시게 해드릴 수 있는 믿음까지 계속해서 자라기를 원하면 ดังนั้นเราจะต้องมีความเชื่อที่เติบโตขึ้นให้กลายเป็นความเชื่อที่พระเจ้าพอพระทัย 응답해 주신 하나님의 구원을 경험하는 믿음까지 계속해서 자라겠습니다. ความเชื่อของเราจะต้องเติบโตถึงขั้นที่จะกลายเป็นความเชื่อที่พระเจ้าพอพระทัยและเป็นความเชื่อที่พระเจ้าทรงตอบรับ 그래서 하나님만 전심으로 예배하는 예배자들 되겠습니다. และเราทั้งหลายจะขอเป็นผู้นมัสการพระเจ้าที่แท้จริง 그내 받고 죽도록 충성하는 하나님의 백성들 되겠습니다. เมื่อเราได้รับความคุ้มนี้แล้วเราจะสัตย์ซื่อและเป็นประชากรของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว 함께 주여 삼창하시고 함께 기도합니다. และเราร้องทูลต่อพระเจ้าเราขอพระเจ้า 주여 말씀 주신 하나님 영광 받으시옵소서. พระเจ้าผู้ประทานพระคุณและถ้อยคำของพระองค์ทรงได้รับเกียรติด้วยเถิด 민부리의 이 교회 성령과 말씀으로 충만케 기름 부어 주옵소서. ขอพระเจ้าทรงเจิมคริสตจักรสถานที่แห่งนี้ด้วยพระคุณน้ำมันบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ 목사님을 더 성령 충만하게 은혜 베풀어 주옵소서. และขอพระเจ้าประทานพระคุณและเต็มเปี่ยมเต็มร้อยด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับศิษยาภิบาลผู้รับใช้ด้วยเถิด
여기 교회 신자들 참 믿음의 사람들로 세워지고 และขอพระเจ้าทรงใช้พี่น้องผู้เชื่อที่นี่จะเป็นผู้เชื่อที่แท้จริง 하나님을 참되게 예배하는 예배자들로 세워지며 และทรงสร้างของขึ้นที่จะเป็นผู้นมัสการด้วยจิตวิญญาณที่แท้จริงของพระองค์ 그 은혜와 감격으로 하나님께 죽도록 충성할 수 있는 신자들 되게 은혜 베풀어 주옵소서. และขอพระเจ้าประทานพระคุณที่จะเป็นผู้เชื่อที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าตลอดชีวิตของเขา 예물 드린 손길 받으셔서 และทรงโปรดรับ 예물 드린 손길 하나님께서 받아주셔서 ขอพระเจ้าทรงรับทุกสิ่งที่เราได้มอบถวายแด่พระองค์ 오늘 하나님께 주신 축복의 말씀대로 เหมือนในถ้อยคำที่พระเจ้าได้ทรงอวยพรเราวันนี้ 너가 짓지 아니한 집을 줄 것이며 คือเจ้าทั้งหลายจะไม่ขาดแคลนจะไม่ขาดส่วนเลย 너가 심지 않은 과실을 줄 것이며 ในสิ่งที่เจ้าไม่ได้หวังแต่เจ้าจะได้เก็บเกี่ยว 너가 채우지 아니한 양식을 줄 것이라 ในสัตว์หรือว่าต่างๆที่เราไม่ได้ลงมือลงแรงแต่เจ้าจะได้ทำเก็บเกี่ยวได้เก็บเกี่ยวผลดี 너희가 먼저 그의 나라와 그의 일을 구하면 แต่เจ้าต้องแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน 이 모든 것을 너희에게 더해 주시리라. แล้วพระองค์จะทรงรับการสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 이 축복의 말씀을 여기에 풀어 주옵소서. ขอให้ท่านทำแห่งพระพรนี้เทลงมาเหนือด้วยจากนี้ด้วยเถิด 예물 받으시고 하나님의 분량만큼 100배, 60배, 30배로 이들의 삶을